นเพราะน้ำดวงจิตรำเพียรเพ่งให้เกิดความรู้ใช้สติสัมปชัญญะพิจารณาดูองค์สัพพัญญูทรงตรัสรู้มาสอนเราผู้ใดใช้ธรรมสอนนำชีวิตย่อมพบแต่สิ่งเชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวาฟังธรรมะจากหลวงตาเสริมชีวาให้สุขสดใสยึดมั่นหลักธรรมคำสอนไว้ให้ขึ้นใจความดีรีบทำกันไว้หญิงชายอย่าได้นายนี้เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวาทำบุญด้วยจิตศรัทธาบุญพาให้เราสุขีจะทำการใดนำใช้ในสิ่งดีทำบุญให้ทานวันนี้ไม่มีใครว่าใครชังสมัยก่อนประทับใจปู่ย่าตายายวันพระไม่เคยเบื่อหน่ายจำได้ไม่ลืมสักครั้งเหตุใดวันนี้มีคนเข้าวัดน้อยจังอยากให้เหมือนก่อนอีกครั้งฝากความหวังกับคนรุ่นใหม่เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวารับศีลรับพรหลวงตาเสริมคุณค่าให้กับจิตใจกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครศีลานิยาจามาตาติยัมมิมายังพันเตวิสุงลักขณัฏฐายาติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิติสรณะขมนังนิธิตังอามาพันเตปานาติปาตาเวละมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอะทินนาทานาเวละมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวละมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวละมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสาธุสีเลนะโภคสัมปทาสาธุสีเลนะนิพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเยสาธุครับในลำดับการต่อไปทำกันที่หนึ่งนะครับทำปีอันเป็นทำชะตาปีวันปีเกิดของปีชวดครับ
ปีชวดนะครับซึ่งเป็นธรรมเตมิยะนะครับก็จักได้เทศเป็นกันแรกโดยท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูชลทานพิทักษ์ท่านเจ้าอาวาสวัดแม่ห้องไข่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับพร้อมมาเลยอันสหังปาติมหาพรหมตนเอกเจียนจากฟ้าพิมานมีกรรมอันใดดีที่เป็นประโยชน์ผู้ข้าน้อยใครพ้นจากโทษแห่งสงสารขอลูกศิษย์พระยายานตนโจบทองแจงจอดไข่หูยอดป่าละมีธรรมสาธุอนุกรรมปิมาระโนอนุกรรมปิมังปะจังอาราธนังกะโรมาสุรนันตุพลโตฟังลาเทพปัดดาตัวตังโหอันหักษาบริเวณวงอรัญญานป่าห้องเทวดาอันหักษากาญาอินทรีปีน้องอันมันยอมือสองจุพูดนอนนายคนเทวดาอันหักษาวัดวาอารามจุแห่งโหนขออาราธนานิมนต์มากำจูอุดหนุนเตื่อมตุมสมณศรัทธาและมูลลาดศรัทธาที่ใดเกิดกินดาตานอันมีใจเย็นจุ่มน้ำเนินนาสมณศรัทธาและมูลลาดศรัทธาวัดดอยจอมพอก็ได้มีเอกสันทะมอจักได้กึดกินดาตานต่อไปปลายนาได้ปากันแปลงใจงามสะงานิมันตันนายังภิกขุสังฆาใหญ่น้อยมาเทศนาธรรมจาตาปีจื่นจอยนับตั้งแต่ปีใจไปหนึ่งนาข
อเตวบุตรเทวดานำเอาข่าวการกุศลอันเป็นมงคลเมื่อตั้งไว้ส่องหน้าแห่งพัญญาอินตาขอจุ้งเป็นผลบุญไปหน้านั้นนาขอมูลาศรัทธาไปจุดจอดเวียงแก้วยอดมหาเดลปานบญญาจาและเดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโยสันนิสินโนวาลาโพธิมูเลมาลังสะเสนังมหันติงวิจัยโยสัมโพธิมากันจิงวาอานันตัญญาโนโยโลกุตตโมตังปันนามามิพุทธังโลกุตตโมตังปันนามามิธัมมังโยโลกุตตโมตังปันนามามิสังฆังสาทะโบฟังลาโสตุจันนาสัพปุริสะตังหลายมวลหมู่อันสาธิตโยดาฟังตังโสตังฟังเทศในห้องเหตุเรื่องเจ้าเตมีญะสมัยพระมุนีโตนผ่านเผาเป็นเจ้าสั่งสอนธรรมแก่มนุษย์โลกังและเทวโลกเพื่อหวังสัตขามโปนโอกาตังสามในกาลละเมื่อสาธิตสำลานอาศัยอยู่ป่าเกียวกูเจตวานอันนายอาณาถังสร้างตันตอดในเมืองแก้วยอนสาวัตถีพระก็ไขวาตีโอวาทในห้องสิทธาแห่งสัพปัญโยปาเมื่อกูได้เกิดมาสะเบยชาติเป็นเจ้าเตมิญาลานกุมารโนดโลดพระองค์คานธิรานกาสีอาจพัญญากับนางสาลีจันตานอนเนาเป็นแม่เจ้ามารดาเจ้าเกิดมาปางนั้นนาก็ได้ปั๊มแปงอธิฐานะปาละมีเป็นยอดยิ่งเกิดได้ปีหนึ่งจริงพอดีฟุ้งหมู่อิทธิแม่นมก็เจ้าไปเอวหาพัญญาโตนป่อเกิดได้เล่นพอสิ่งตั้งหลายยามนั้นเสนาผู้เป็นนายเป็นหัวหน้าหมู่นำเอานักโทษขึ้นสู่พัญญาต้านก็คือเสนาเขียนและตีและมัดวาดเอาเชือกเหล็กมัดจักลากไปขังเอาหอกยังโตนปูดนาขอดเอามาสดตอดบางพ้องก็เอามีดมาถากเหลี่ยมเสียบคำกาญามนั้นโปติสัตตาหนุ่มเนา
คือว่าเจ้าเตมียะนอกุมารได้หันอาการหลายหลากก็จิ้งขนิงในใจบ่ออกปากว่าพ่อเรานี่มาเป็นคนอันตะปาลามัวเมายดสักมากลงมัวเตียนยอมกะตำตัวเป็นบาปหลอนตายแล้วก็หากยักใดตกอบายจะแล่นนาปุณณติวาเสในวันลุนนั้นใสป้อนอไทยปิตาก็เฮอแม่นมอุ้มตาลังกาโตโหนผาเสิดไปนอนไตเศรษฐสัตว์เลิศอันดีเจ้าก็หลับดีแล้วก็ตื่นมืนตายืนไปบนหันสลีสัมปติเข้าของพ่อตนเป็นอันมายิ่งเจ้าก็พิจารณาในใจจริงคันดูคันนิ่งดูว่าอะหังอันว่ากูนี้ลูกที่ใดมาเกิดนั้นจาเจ้าก็ราติชาพิญญาในอติตามาเกิดว่าลูกจากจันฟ้าเลิศมาเป็นคนแล้วก็ซ้ำล่ำเปิงเถิงโตนไปแถมเล่าว่าตัวเรานี่ก็ได้ตกอุทานาลูกเล่าเมินมาและก็เคยได้เป็นพัญญาปกครองไพรในเมืองเกียวใหญ่กาสีอยู่ได้20 ปีบ่พรากกันตายจากพัญญาก็ได้ไปตกนาโลกนานประมาณว่าได้80,000 ปีแล้วได้กลับมาอยู่เรือนอันบดดีคือเรือนโจรนี่แถมเราบัดนี้ตัวข้าเจ้าจักเงี่ยสันใดพ้นจากอันตรายเสวยลาดกันเจ้าลำเปิงแล้วก็บ่จ้างปากเจียนจาที่นั่นนายังมีเทวดาโตหนึ่งอันรักษายังเศรษฐสัตว์อยู่หันก็จิ้งกล่าวแก่เจ้านอจันเตมีว่าดูลาตานสัพปุลิสะอาจกันตานใครพ้นจากเรือนโจรตานจุงอาทิทานตนทำเป็นต่างๆมีตนว่าเป็นบาบทจ้างปากจ้างจาทำตัวคือเป็นโลกาเป็นเปียเป็นงอยทะลิเป็นคนถอยหูตานการต้านกระทำตามที่กล่าวมานี่จุอันบอกขาดตานก็จักพ้นจากเรือนโจรจะแลดนาตั้งสุตัวกันว่าโพธิสัตว์เจ้าได้ยินกรรมเทวดามากล่าวเท่านั้นเล่าเจ้าก็มีใจจมชื่นแย้วยินดีแล้วเจ้าก็อธิษฐานเอายังปารมัตถปาลามีอันยวดยิ่งลวดฟังกรรมเทวดาก็มีแลตะโตปะทานยะแรกแต่นั้นไปนาสัพเพจนาอันว่าคนตั้งหลายมวลหมู่มีพ่อพญาเป็นเก้าพร้อมกับโดยเสนาหนุ่มเทาจุคนก็หันอาการแห่งตนโพธิราชมีกิริยาผิดมารยาธรรมดาเขาก็จิ้งล่ำเปิงแล้วมาเจียนจากันว่าดูกันลาเพื่อนเจ้าเราตั้งหลายโหยน้อยใหญ่ดังลือเจ้าเตมีญะใจกุมารมาแต่งเป็นอาการหลายอย่างบทสมเป็นลูกเต้าผ่านสมบัติเฮอสู่จัดดูทีอย่าเฮอเป็นที่สังกาแม้นว่าแข้งขาตีนมือก็ดีอยู่กู้อย่างหน้าตาก็สว่างเรางามร้อยว่าสันใดมาคัดขวางทำมือเป็นเหตุสู่เจ้า
จุ้งปากันสังเกตลองดูกวนจันและยามนั่นฝูงหมู่เสนาและอัมมาตตังคาน้อยราชเลือนหลวงแม่นมคนเลี้ยงพอเขาก็ปากันล่อกระตำโดยอุบายลำพังและเขกสปะสะเปดนามีต้นว่าเอาตาละกาเด็กน้อยจำนวน500มาโป้นถึงเวลากินนมเขาก็ปากันร้องไห้ส่วนว่าเจ้าหนอไทยเตมิญาก็บ่ยินดีใจใฝ่และบ่ร้องไห้เหมือนลูกอ่อนตั้งหลายว่าปัณณภักการหนึ่งเราคนตั้งหลายก็มีโพธิสัตว์เจ้าเอาเข้าไปอยู่ใกล้ไฟเพื่อฮือร้อนแสนโศกต้องหัวใจยามนั้นเจ้าก็มาพิจารณาในบ่ได้โศกว่าไฟในโลกยังบ่ร้อนเต้าไฟในอบายฝูงคนตั้งหลายเขาก็ปากันเอาเจ้าเตมีญะออกอุบายทรมานโดยอาการต่างๆเหลือที่จับจางพิจารณาที่นั้นมาอันว่าพัญญาสองพ่อแม่ก็เพนาไปหายังโพธิสัตตาธิราชเพื่อจักขอฮือโพธิสัตว์เจ้าปากเจียนจาจิ้งกล่าวว่าตาละกาดูลาเจ้าลูกลักแก่พ่อเนี่ยดังลือเจ้ามาก่อฮือเป็นเข็นเถิงทาริเป็นเปียเป็นง่อยอุตมกะถอยกาญาส่วนลักษณะก็ดีเป็นส่วนมากอันหนึ่งเจ้าก็ซ้ำมาเกิดในคากุลคัตติญาลาเชื่อเต้าพัญญาขอเจ้ากูจุ้งคุณนาพ่อแม่ฟูงเท่าแก่เลือนหลวงคนตั้งปวงไพราชขอเจ้าจุ้งปากสักกรรมเตอะพ่อเอ๋ยขอเจ้าจุ้งเจียนจ่าฮือพ่อแม่ได้โป้นจากความตีเตียนน้อยใหญ่ฝูงเจ้าไพร่เจ้าเมืองฮือหายกำเครื่องโศกมาพ่อและแม่ก็มาขอลูกหนอไทยจุงเสวยสุขแด่เตอะส่วนว่าโพธิสัตว์เยาวกะตำตนเป็นดังบอดได้ยินยามนั้นพระพรหมินทราชจิ้งหามายังนักปราชญ์และหมอดตวายมาต่ำน้อยลงเลกว่าเจ้ากุมารน้อยเนตรจักเป็นสันใดฝูงหมอก็มาตำนายโหราศาสตร์ยอดพรามณจาติผู้แม่นยามเขาก็กระทำกูลหารพอบวกลบต่อเป็นสายดิถีวันเกิดกำเนิดผสมซ้ำหาเลกลไข่คายังโอรสเจ้าฟ้าเตมีเขาก็ปากันยออัญจุลีน้อมไว้ยังพระเงาไทยกาสีว่าคาแด่สมเด็จพระราชาที่บดีอันเป็นโอรสน้อยนาถภูวนาถบอกควรเลี้ยงไว้ในลาจฐานห้องเขตเตียนยอมจักเป็นเหตุโพยภัยจักเป็นอนตรายอุบาทแก่พระบาทเต้าราชาและนางพัญญาเจ้าแม่หืนลำบากแก่ไปหลังกวนดีเอาไปฝังปัจจาเหือตายความนาเป็นผีดีจะแลที่นั่นพัญญากาสีภูวนาถได้ยินกำนักปราชญ์เจียนจาบทใดพิจารณาต่างผิดต่างถูกจริงบังคับนายสารถีเอาลูกใส่ลดไปฝังส่วนโพธิสัตว์ตั้งได้ยินกำพระบาทเจ้าก็มีปีติสลาบยินดีความเปลี่ยนอันใด
ที่กูมีภาธนาอันยิ่งความเปลี่ยนนั้นก็สมหมายฝูงคนตั้งหลายใหญ่น้อยกันเขาลู่เรื่องถอยราชองค์การว่าป้อพัญญาจักเอาลาจะกุมบาลไปฝั่งในปัจจาเขาก็มีปีติลายินดีกำหรือจาก็พากูดไปถึงหูแม่เตวีเป็นเจ้าวาสามีเต้าเงาจักฮือเปื้อนลูกเต้าไปฟังนางก็มีความโตมันนัดตุกโศกกาวจิ้งข้าวจิ้งคาขออภัยญาโตแก่ผัวตนว่าดูกะลาพระจอมปนผัวขินขอจุ่งมีความยิ่งคุณนาโพดเมตตาเผยแผ่จุ่งเฮลาจะสมบัติแก่บุตรตาเพราะว่าลูกเราลาเป็นเชื่อขัดตีญะวงศาตามธรรมจาร์ควรจักเอาคือนุสาเวยลาดสืบสันตติวงศ์ขอพระองค์จุงภายโพดเป็นที่ปีติปราโมทยินดีแด่เตนาที่นั่นพญากาสีโตนผ่านแผ่วกันได้ฟังนางแก้วเตวียกขอยกสมบัติสลีแก่ลูกเต้าก็ตานถอยถูกพาสะไลว่าดูลานางสายใจน้องเนามามะพุทโตอันว่าลูกเต่าเตมีเป็นคนกาลกินีกูพี่บอกได้เสวยลาดบอกควรเป็นเต้าอาจลือเรื่องบอกควรกินเมืองนั่งแตนบอกควรเป็นเจ้าเนื้อแผ่นปัทวีเตียนย่อมจักเสียสลีแก่ไพรฝูงเต้าใหญ่เขาจักติเตียนยามนั้นนางพญาเมืองก็ซ้ำมาขอแถมเล่าว่าพิว่ามหาลาจะเจ้าบ่เฮือได้เสวยเมินนานก็ขอลดลงมาตาม7 ปีว่าอ่านส่วนนางหนอจันกาสีก็บ่ยินดีส่วนพระหนอจันกาสีก็บ่ยินดีอนุญาตปี1หากแถมกามต้านก็บ่โป่งวางยกเฮือคัดค้านว่าจักฮือเอาไปฝังส่วนวันนางก็ซ้ำขอผ่อนพันหยุดหย่อนสุดท้ายก่อน7 วันว่าพระจอมธรรมก็คิดไปหลายอย่างก็จิ้งป่งเฮือนางแก้วสว่างโสกาแล้วก็ลวดอนุญาตเฮือได้เสวยลาดได้7 วันพอดีส่วนนางเตวีกันได้รับอนุญาตก็จิ้งอามาตย์และเสนาที่สัญญาปกเป่าลูกข่าวตัวเวียงใจว่าตั้งแต่วันนี้ไป7 วันเจ้าบ้านเมืองกาสีนี่เล่าตัวมณฑลหากเป็นเมืองแห่งตนผู้ปกครองไม่มีพระนามเอาไว้ว่าเจ้าเตมีแล้วนางก็เอาน้ำพุทธมนต์ดีสลีสะอาดสละสลงอาบมุทาพี่เสกาสะเวยลาดเป็นเจ้าภาพนักกันลังแล้วก็เอาคืนขี่จ้างสำคัญตัวพาเสดเอาเดินแวดเลิศเวียงใจมีเสนาใน4 หมู่ห้อมล้อมอยู่เป็นปฏิวานกันเถิงวาระการกลางเรือคืนมาหลอดนางแก้วยอดจันตาก็จิ้งเข้าหาแล้วปากต่อคอกับลูกน้อยนอบุตตาว่าตาพุทธกาลูกลักเจ้าแม่มาเป็นตุกกับโดยลูกเต่าได้16 ปีเปียที่ก็มีน้อยมากแม่ก็ยังอุปถากท่านน้อมแม่เลี้ยงเจ้ากองใหญ่วังจักไฟมีกุลตกปลายลูนมาทำการเป็นใบความจริงแม่ก็รู้ได้
ว่าลูกเป็นคนดีขอเจ้าบุญมีภายโพดเธอแม่ได้หายโศกทุกใจส่วนเตาผู้ว่านายเตมีญาลาดก็บ่ได้ปากจาซึ่งมารดาสักญาตุมหิภาวะอยู่บ่ปากตามเดิมกันเวลามาถึง7 วันควายตูนต้านไทยอันใหญ่ก็ปงอาจยาฮื้อนายสารถีเอารถมาใส่ยังเจ้าเตมียะใบแล้วใส่สันดีส่วนลาจะเตวีผู้เป็นแม่รู้แล้วจิ้งเพนนาไปหายังบุตตาแถมเล่าว่าดูลาเจ้าหนอเนาหัวใจถึงวันผูกในเมื่อเจ้าเขาก็จักเอาเจ้าไปฟังขอลูกฟังกามมารดาแม่จุ้งปากคือแม่ได้หายทุกยากมองเงาจิ้มเตอตะตาในกาลยามนั้นเล่าอันว่าเจ้ากุมารก็ซ้ำมาลำเปิงพิจารณาการทวนถูกว่าวันผู้ความเปลี่ยนของกูจักบัวละมวนดียอมสมฤทธิมักไฟเตียนยอมได้เถิงสะปัญโยมีพระญาตัญญาณไฟบ่สังกาจะเล็ดนารัตติญาในกลางคืนนั้นเสียงรอยที่ลุ่งแจงมาถึงดังอ่านว่าสุนันตสารถีก็ห่างรถดีเล็มพาเสดมาลับเอาโพธิสัตว์เจ้าโตนล่ำเลิศไปใส่รถไว้ว่าจักเอาออกไปส่วนวัดนางสายใจผู้เป็นแม่หันแจงแน่เกตใจนางก็มีความตุกใจสะยบเต้าดินดาวไปมามีน้ำตานองอาบร้องให้มากเวทนาแสนโศกาแสนซ้ำหัวอกปันเววอนส่วนองค์ตนพระเตมียราชก็หันแม่เจ้ามีน้ำตาอาบยัวปังก็มาเป็นทุกขังอันยิ่งเจ้าก็จิ้งพิจารณาว่าความทุกข์อันเกิดแก่แม่กูปางนี้นาใสก็เพราะตัวกูนี้ได้ปาเป็นได้ทุกข์เห็นลำบากมากูจักปากดีจาแล้วเจ้าก็มาซ้ำพิจารณาแถมเล่าว่ากันกูปากกับแม่เป็นเจ้าก็จักเสียความเปลี่ยนตีได้ปั้มเป่งมาเป็นอันมาก16 ปีหากพอดีกันว่าเจ้าเตมีระนึกดังนี้แล้วโพธิสัตว์เกี่ยวเลยบ่เจียนจาที่นั้นนายสุนันตาสารถีคนใจจริงเอาโพธิสัตว์เจ้าออกจากเวียงไปเหตุเทวดาต้นแก่กาน้ำตางเดินเข้าดงขวางกลางป่าโยจันนะนึ่งว่าเป็นตลาถึงสุสานปัจจานายสารถีก็หยุดรถมาพอดีมันก็ถอดดาเครื่องผัดดับของเจ้าเตมีญะออกไว้แล้วก็ซ้ำมาสแววถือเอาเสียมเปิดยักดาเตรียมขุดคูมฟังมหาสัตว์เจ้าได้เข้าสู่มรณาเตเรนาตัดสามิงกาเลในกาละเมื่อนายสารถีกำลังขุดขุมอยู่อันเจ้าก็ลงจากรถยามนั้นเตียวสู่เนื้อดินเจ้าก็พิจารณาคณิงดูก่อนว่ากำลังกูอ่านหรือว่าอ่อนหรือว่าแข่งแรงกันว่าเจ้าลำเปิงกึดแยงและกึดสอดลอดก็รู้ว่ากำลังบ่หอดหิวโหนเถิงว่านายสารถีทำมาเป็นกังวลอุบาทกูก็บ่อยากกลัวมันสัมมาลำพันไข่ใดยังเครื่องผัดดับใส่ตัวตน
ในกาลนั้นโดยเตจะพระตัสสะปนบรมนาถส่วนหินปันดุกัมปละศิลาอาจแห่งอินตาต้านเจ้าก็มาล้อนไม่เอากระดางแข่งจิ้งวิสุกรรมลงมาตะแลงกายกระเปดเอาเครื่องติบวิเศษอลังการลงมาผัดดับพระองค์ครานเตมียะเจ้าองค์อาจแต่เล่าเหมือนดังอินตาแล้วเจ้าก็เข้าสู่นายสุนันตาผู้ฉลาดกำลังวาดเสียมคูดขุมเจ้าบุญจุมเตมียะลาดก็วาดถอยเจียนจาวดูกลาต้านผู้ฉลาดเฮยต้านมาคูดขุมหากสันใดอันวาสารทีก็คูดขุมไปบ่เงินพอนายิ่งกล่าวตากำไปว่าอัมโพข้าแด่ผู้วันในที่ราชที่คาพระบาทขุดคุมก็เหตุว่าลูกด้านขกูลผู้ผาเสดกาสีเลิศปุลีเกิดมามีอาการวิปลาสเป็นใบบาหากแผ่พวนผสมเปิงโกนจักได้สาเวยลาดต้านจริงใจคาพระบาทใส่ลดมาฝั่งอาทนังในกาละนั่นเราส่วนโปติสัตว์เจ้าก็เจียนจาว่าดูลานายสารถีคนจะให้ข้าพระเจ้าบ่ได้เป็นใบเปี้ยง้อมสันใดต้านจุงพาสะไลเสียวพอกันต้านฝั่งเราแต่นอตานก็ผิดธรรมตีนั้นนายสารถีก็เหลวมายังลดก็หันเป่าสมาหันใส่นอโปติสัตว์เจ้าตนงามจริงมีพุทธาธรรมดูว่าตาดูกะลาตานเจ้าลูกที่ไหนมาส่วนเจ้าโปติสัทธาก็ปากจาเต่าว่าเรานี่ก็หากเป็นลูกพ่อพัญญาเจ้าเตมีญาน้อยนาที่สู่เจ้าว่าหากเป็นคนกาลกินีกันตานสารถีจักฟังเราเตใสต้านก็นับว่าใดเป็นข้าศึกแก่พ่อพัญญาแล้วเจ้าก็ซ้ำเตสนาแถมเล่าวันโยปุกะโลอันว่าปุกะระเจ้าผู้ใดเข้าไปอาสาไลต้นไม้อันใหญ่แล้วบ่มีใจไฟหักกิ่งไม้ต้นนั้นมันนั่งสบายคนทั้งหลายก็ติเตียนว่าคนผู้นั้นเป็นบาปบ่สุภาพกตัญญูดังกูปอปิตาลาจะเจ้าอุปมาเราเพียบตนไม้ใหญ่ในดงส่วนตัวเราพระองค์ก็เพียบเหมือนกิ่งการคนที่มาพักย่างก็เพียบเหมือนตาลสารทีหลอนต้านยังฝั่งเราเป็นผีมวยจาตามตาลก็นับว่าเป็นคนสร้างบาปอันเล่นนาจะแลส่วนนายสารถีก็รู้ว่าเป็นเจ้าเตมิยะโสดแต่ใส่ก็จริงยกมือขึ้นไว้ขอขมาโทษขอตะลงเมตตาโพดอโหสิกรรมโพดคุณนาแล้วก็อาราธนากลับคืนเมื่อสู่ปุรีอยู่ลัทธาสะเวยลาจาเสพสร้างเป็นเจ้าจ้างเวียงใจเจ้ากุมารพาสะไหลขานตอบว่าเราก็บ่ปอกกับเมื่อแล้วเจ้าก็แก้เสียยังเครื่องผัดรับต่างๆใจเจ้าสว่างยินดีมอบเพื่อสารทีคนใจแล้วเจ้าก็สั่งคือไปบอกแก่พ่อพัญญาว่าเจ้าตนเป็นพุทธาแก่นไทยบ่ได้เป็นบาเป็นใบโลกาบ่เป็นตารกาบาบอดก็หากเป็นยอดคนดี
บัดนี้ต้านก็ได้หนีเข้าป่าบวชแล้วเป็นฤาษีที่นั่นนายสารถีก็กลับจากภิกษุเมืองแก้วลาดกาสีไขวาตีฮือพญาได้ลูกกูอย่างตามที่เจ้าสั่งไข่ปันกาละเมื่อสุนันตากลับจากเจ้าเข้าสู่บรรณศาสตร์หลังที่วิสุกรรมเนลมิตไว้ทานุ่งผ้าเปลือกเครื่องละสีหันแลอัทะลาจากันพญากาสีทิราชได้ยินกรรมจากสารถีว่าเจ้าเตมีนีเข้าป่าบ่ได้เป็นอุมมาติกะใบบาสันใดพัญญาก็รีบห่างรีบปนไว้บ่จ้าออกจากแผ่นลาปุลีเข้ากิลีในป่าตามหาลูกลักว่าบุตรเถิงศาลาป่าไม้ตีนั้นเจ้าหนอไทยอยู่กระทำธรรมขออาราธนาลูกบุตรต่างเมื่อซะเบยลาดเป็นเต้าภาพกาสีฮือลุงเรืองดีไปนากับฝูงไพรฟ้าหมู่ปัจจายามนั้นหนอโปธาก็บอกไปเสวยลาดแล้วก็เทศนาธรรมเรื่องโตดการครองคารวาสคือพ่อแม่ที่ราชดาฟังยามนั่นฝูงสุจะนังมวลมากันได้ยินธรรมเรื่องโตดคารวาสของเลือนมีตนว่าพระบุญเรืองปิตุราชกับตังนางแก้วอาจจันตาพร้อมกับราชเกิดปีติมากในใจหายโศกาในแจงสว่างโสมนัสสานยินดีก็จิ้งสละเข้าของที่มีจุสิ่งต่างจ้างมามิ่งเงินทองเข้าของนองบริจาคแล้วละคารวาสออกปัปปัจจากรรมกระทำสมณธรรมเสพสางในป่ากวางดงลีกับเจ้าละสีเตมีจุคนจะแลกันว่าเจ้าบวชแล้วก็ตั้งใจเจริญฌานสมาบัติบ่เฮือนได้ขาดสั่งสอนฝูงวงวานญาติกู้ตัวตนเฮือได้เถิงฌานเป็นอันหมู่จุผู้กู้ยิงใจกันจุติตายดับจากเมืองคนเพตาแตกแล้วก็นำเอาโตนไปเกิดในจันฟ้าเลิศตาว่าติงสาก็มีแลสัทธาอิมังธรรมันเตสนังอาหะริตวจาตากังสัมโมทาเนสิสัทธาอันวาสัพปัญโยภาพุทธเจ้าก็เทศนายังธรรมตะสะลาสิบญาติในห้องเตมิญาลาดอันเป็นผูกปะโทมแล้วต้านก็จุ่มนุ่มมายังธรรมเทศนามาบอกขาดบ่เฮือนได้กราดเนืองเดียวกันส่วนอันว่าเทวดาโตนอยู่รักษาเศรษฐสัตว์วันนั้นคือหากมาได้นางอุปรวรรณาเทรีภิกขุณีในกาลบัดนี้แลพญาอินตาเจ้าฟ้ากินแหล่งลาบนสวันนั้นคือหากมาได้อนุลุเทนในกาลบัดนี้แลส่วนพญาธรรมกาสีผู้เป็นพ่อเจ้าเตมีญะกุมารวันนั้นคือหากมาได้พญาสาลีสุทโธทันนะในกาลบัดนี้แลนางสรีจันตาน้อยนาถเป็นแม่เจ้าจอมราชเตมีวันนั้นคือหากมาได้นางสาลีมหามายาตนเป็นพุทธมารดาในกาลบัดนี้แลเสสาจนา
ส่วนอันว่าฝูงคนนั้นเป็นปริวารแห่งโพธิสัตว์เจ้าวันนั้นคือหากมาได้พุทธปริสัตสี่จำพวกคือภิกขุนีอุปาสกอุปาสิกาในกาลบัดนี้แลเตมิยะกุมาโลอะหังเอวังโลกนาโทอันว่าเจ้าเตมิญาลากุมารวันนั้นบดใจปุกระผู้ใดใครอื่นคือหากมาได้พระตถากตะในกาลบัดนี้แลตุมเหต้านตั้งหลายได้ฟังแล้วยังจาดกแก้วเรื่องเตมียะหากตั้งกายะอินทรีย์ฟังอย่าได้ขาดบุญอันนั้นก็หากจักมากำจูอุดหนุนตนไปใจใจฮือได้ปันเข้าสู่ไกเนลปานตามดังสั่งคิติกาจารย์ไขกล่าวอันโพธิสัตว์เจ้าปั้มเป่งมาในเนคขมมะธรรมปาลมีและขันติปาลมีอันยิ่งโยชน์อันมีแต่โสดบอกไกกาลวดใดตรัสพัญญาสัพพัญญูดวงแก้วสัพพัญญูดวงแก้วนางแต่นแก้วโพธโลกาแก่ฝูงคนและเทวดามวลหมู่วายหน้าสู่ต่างดีจุคนก็มีโดยสมัยนิยมดังกล่าวมานี้บ่อยากจะเล่นนาพุทธังสารนังกัจฉามิธัมมังสารนังกัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิธรรมพุทธัมมังสรนังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรนังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรนังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรนังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควาตาธัมโมสันติทิโกอากาลิโกสุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆอินตจาตาเทวาจาตาภัมมจาตาอิสีชาตามหาอิสีชาตามุนีชาตามหามุนีชาตาจักกวาติชาตามหาจักกวาติชาตาพุทธชาตาปัญเจกพุทธชาตาอรหันตาชาตาสัพพสิทธิวิชาทาลนังชาตาสัพพโลกาจาริยานังจาตาเอเตนะสัจจวัจเจนะตุยหังสุวัติงุนตุตุยหังสวาหายะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังคัสสะไสยะทิทังอูลูสวาหายะสัพเพพุทธาปรัปปตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังบันทามิสัพพโสอโลกยาปะละมาลาภาสันตุถีปารมังทานังวิสาสาปะละมังยาตินิปานังปะละมังสุขังนิทิตังขีญาอันเตเตสนายังทำดวงชื่อว่าเตมิยราชจาดกอันเป็นธรรมจาตาคนเกิดปีใจก็บังโกมสมเลศสะเดสาธุ
กับกันได้ฟังการเทศนาธรรมของท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูชลทานพิทักษ์ท่านเจ้าอาวาสวัดแม่ห้องไข่อำเภอดอยสะเก็ดหรือตุลุงแดงครับเทศธรรมในเรื่องของเตมิยะปีชวดหนูครับจบลงไปครับเตรียมนำหยาดเด้อตั้งอกตั้งใจรับการอนุโมทนายะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเยวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมินจันตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันระโสยะถามณิโชติระโสยะถาเอวังโหตุสัมปติสามิปัตนิหมายมีเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งสองฝ่ายคณะคณาทั้งภายในและภายนอกภายในหมายมีหลวงปู่ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินเจ้าอาวาสวัดดอยจอมพอเป็นต้นเป็นประธานพร้อมกับโดยอันเตวสิกโยมท่านเจ้าจุโตนโหนแห่งห้องภายนอกหมายมีแก่วัดแก่บ้านอาจารย์น้อยนานศรัทธาตายกตาญิกาจุใหญ่น้อยใจยิงก็ได้ปากันสนงโคงควายตกแต่งห้างตำดายังเครื่องวิเศษนาตานทั้งหลายมวลฝูงนี้มัทะปันนาปูจายังพระธรรมเทศนาธรรมจตาคนเกิดปีใจอันชื่อได้ว่าเตมิยะราชเทศนาจบลงไปแล้วนั่นกรรมกรรมภาธนาของท่านทั้งหลายมีโดยประการชันใดดังอันก็ดีสมินชันตุจุงคือปันอุดมสมสละบุธิจุเยี่ยงจุภการบุญกินบุญทานทั้งหลายมวลฝูงนี้จุงเป็นปรโมปกตุเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยค้ำจูคือท่านทั้งหลายได้อยู่ดีมีสุขมีอายุมั่นขวัญยืนอยู่ค้ำจูดูยังวรพุทธศาสนาดูตั้งกินดูตั้งไว้ดูตั้งใจจ่ายเตตานกุศลบุญเวสสันตระรายสีอันนี้นามีมากเจ้ามูลศรัทธาทั้งหลายก็จำแล้วจักถวายฝากไปหายังพญาอัฏฐป่าประเคาะตั้ง8อันเตียวพัดเวทไปมาในตัวตัสสะ12ราศีเป็นต้นว่าพระอาทิตย์มีรัศมีแก่นก้าพระจันทร์หลักหน้าสุขุมารอังการวิเศษพุทธเพศเปาสีพัสวดีเลิศล่ำสุขพั่มผิวขาวโซลีเปล่าลายสัมลาหูพั่มใจดำเกตจำจื่อมันเมียดหมู่นวคาตตั้งเก้านักขัดตะลึกเจ้าตั้ง27ตัวอันมีอัศวนีเป็นเก้าเรวติเป็นตัวปลายตัวใดตัวหนึ่งเสด็จมาถูกต้องปองลักขณาจาตาจั่นตนจั่นกลางจั่นปลายถูกลักและลักถูกจันและจันดังอันก็ดีจุหือกาดแก้วลานีเป็นต้นว่าเคาะตั้งเหนือจะได้มาปอกเคาะตั้งวันออกจะได้มาใกล้เคาะตั้งใต้จะได้มาปกเคาะตั้งวันตกจะได้มาถูกต้องฝูงหมู่ป่าประเคาะพร่ำพร้อมคือว่าเคาะปีเคาะเดือนเคาะวันเคาะยามเคาะเมื่อรับเมื่อตื่นเมื่อยืนเมื่อเตียวเมื่อเหลียวเมื่อพอเคาะปลายหน้าตามหลังป้างซ้ายและปลายขวาเคาะเมื่อคืนพอบ่หันเคาะเมื่อวันพอบ่ฮู้เคาะเมื่ออู้เคาะเมื่อจ่าเคาะปีเจือนเดือนจ้าเคาะปีก้าเดือนแข็งเคาะจ้างลงดำลงแดงตัวก้าเคาะตัวหยาบจ้านาจุ่งกลับกลายเป็นโสมะตัวใดตัวหนึ่งเป็นโสมะแล้วจุ่งแนบน้อมนำมายังโจกใจลาพระสการเจ้าสมณะศรัทธาและพี่น้องศรัทธาวงวานทั้งหลายได้อยู่ดีมีสุขผาสจากเสียยังทุกโศกโรคภัยทั้งมวลนั่นจุงจักมีเตียงแต่ดีหลีสุขีตีคายุโกอายุวันโนสุขังปะลางกันเทศนี่ฮับแล้วเนอะก็เดี๋ยวจะเอาตาลกระถินต่อ เดี๋ยวเอาเป็ดต้นกระถินต่อไป
เจ้าอย่างนี้มาช่วยพ่อครูแดงเจ้าคือเล่น
ตั้งที่มันวำมาตั้งมันตกเปลี่ยนทิศมันฮะเจ้าภาพกะนี่เหรอครับเนี่ยเจ้าภาพมันเนี่ยเจ้าภาพรักเจ้าภาพรักและเจ้าภาพประธานนี่เนาะประธานตั้งนั่นประธานนี่พร้อมครับพี่น้องสถาเป็นกฐินสามัคคีกฐินสามัคคีนี่เนี่ยถ้าเป็นในบัญชีนี่เก้าตุงเป็งตุอามในบัญชีนะการนี่มีเจ็ด
ฮะไหว้สาพระพุทธเจ้าทุกรูปนะครับวันนี้ก็ ครับครู ถึงเข้ามาหมดแล้วนะครับเพราะว่ายังไม่ต้องบอกข้างๆอยู่ก่อนถ้าหากว่าในที่ตั้งใจเตรียมมาแล้วนะครับที่จะมาห้องสอบกระถิ่นท่านกระถิ่นด้วยกันในวันนี้เป็นยังก็ได้นำเข้ามาในวิหารเพื่อนของอาจารย์เข้ามาไปดูเขาจัดเป็นพิธีโอ้โหพี่น้องทั้งหลายมาจากหลายบ้านหลายช่องจำปูจำวอนออกมาห้องแต่งหลายที่หลายทางวันนี้นะครับผมจะทักทายกันทั่วทั่วประเทศโอ้วันไทยผ่านน้ำไม่ยังแม่ที่วังเหนือออกมาโอ้พี่น้องวังเหนือมากันจัดหลายเมื่อกี้ก็ได้ยินท่านมหาได้ประกาศในคำหนึ่งแล้วนะครับท่านพระครูจุลทานก็ได้พูดถึงแห่งหลายหมู่บ้านนะครับที่มาร่วมในงานการกฐินเสรีที่ก็เป็นที่น่าปลื้มปิติยินดีเป็นกฐินที่จะบอกเร่งด่วนก็เร่งด่วนเราเข้าว่าได้เตรียมตัวโน้มน้ำจะได้พูดจากันมาก่อนเพิ่งจะมาคู่กันเป็นแค่ถึงว่าก่อน2-3 วันมานี้เองนะครับนับว่าเป็นอาบุญของพวกเขาทั้งหลายที่ได้มาห้องการด้วยกันในวันนี้นะครับสุโขพุทธยาสาอุจโยการสร้างสมซึ่งบุญนำสุขมาให้วันนั้นได้เปตันกฐินมีวัดนั่นของวัดนี่ของได้เปตันสลากของการต้นเงินของสะสมรวมกันมาเรื่อยๆก็จะเป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ครับโมเขาทั้งหลายวันนี้จะฟ้อนกันมาก็ร้องเหนือมาแน่โอ้ยินดียินดีส่วนมากการฟ้อนนี่ก็เขาจะไปฟ้อนทั้งหน้าลานพระธาตุนะครับก็เขาทั้งนี้คือเราไปฟ้อนหมอหรือว่าจะได้นอกไปฟ้อนไปล้ำกันนะครับเดี๋ยวคณะสัทธาที่คนมานั่งอยู่ในวิหารเนี่ยก็บอกให้พอฟ้อนให้เขาลูกนอกจะทำเสร็จจากนี้แล้วเสร็จจากพิธีตามกฐินแล้วเขาก็จะได้ออกไปทางนอกทางบ้านไปพอการฟ้อนการรำนะครับแล้วก็ไปเยี่ยมเยียนตามโรงทานวันนี้โรงทานมีกี่ที่มีกี่หมู่บ้านมีกี่คณะเดี๋ยวเขาจะไปพอกันไปเอาอาหารการกินอะไรอย่างมาห้องหนออาหารสมัยเก่าอาหารสมัยใหม่มีหมดเลยสักเดือนเนี่ยเขาประจุเทียนนะเนาะที่บอกว่าในโรงทานตรงนี้นะเนาะถ้าเกิดของยำใบเมี่ยงเนี่ยถ้าเกิดของกินตอนเราแก่ๆซึ่งเขาบอกเลยหันคนนำมาสู่กันในงานของวัดเนี่ยเป็นที่น่ายินดีอนุโมทนาบุญกุศลกับท่านทั้งหลายนะครับที่ได้มาร่วมงานกันในวันนี้นะครับวันนี้เราถ่ายทอดสดออกไปทางวิทยุโดยพี่น้องทั้งหลายได้ประกาศคุณให้กับสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ตามว่างตามจองอยู่ตามที่ตามทินอยู่ทางใกล้ทางไกลบางท่านกับคนยกซี่ก่อนได้มาสักเก้าหน่อยอยู่ทางบ้านเปิดฟังบางท่านกับรถก็จ้างกับรถก็จ้างที่จะมาจนได้นะมาไหว้หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินเจ้าวัดวัดพระธาตุม่อนจอกคอ1 ใน 9 จอกของจังหวัดเชียงรายถ้าเขาลูกกำเชียงใหม่มาเนี่ยนะลูกกำใต้มาเราจะไปเอา9 จอกนะก็ต้องมานับ1ที่จอกคอเดี๋ยวก่อนแต่ถ้าหากว่าไปอื่นตั้งไก่มา
เรียกท้องคำมาเด็กก็ต้องนับติดจอกที่เป็นจอกที่หนึ่งมาเก้าตัดจอกคอนี่นะครับ ก็จะเป็นเจ้าท่านครับตอนนี้พิธีต่างๆก็ใกล้จะเริ่มขึ้นครับก็เดี๋ยวขอจัดแจงเรื่องพิธีสักครั้งก่อนนะครับในห้องก็จะได้เชิญท่านประธานในยุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็จะได้ไหว้พระรับสิงถวายกฐินกันเป็นลำดับต่อไปขอนิมนต์พระคุณเจ้าวัดน้อยจอมพอเนอทุกปีเอ็มทุกปีอาร์มโทษยอยักษ์ถึงสองคือยอยักษ์เองก็อาร์มเอาอ่างนะครับครับก็ขอไปสารพระนิมนต์เข้ามาในวิหารได้เลยนะครับที่ก็อ่านแจ้งแจงอยู่ทั้งนอกทั้งใต้พระนิมนต์เข้ามาในวิหารได้เลยนะครับตอนนี้ก็พิธี ชื่อไผ ใกล้จะเริ่มแล้วครับพี่น้อง คำเดียวกันคำเดียว เข้ามาเนี่ยตอนนี้ก็ว่างอยู่ทับแท็กเข้ามาเพราะว่าทางพูดไข่นอกแต่ไม่ไล่เนาะท่านใดที่เข้ามาไม่ได้เข้ามานะครับโดยเฉพาะกระจายเข้ามาทั้งที่เลยเข้ามาทั้งหน้านะครับเข้ามาทั้งหน้าที่เลยเนาะกระแกะเข้ามาทับแท็กเข้ามาใกล้ๆกับคือสถานที่ครับสะดวก ปลาเค็นเหรอ ครับได้สาครับท่านพระครูชลพันธ์พิทักษ์ครับนิมนต์นะครับทุกปีเอ็มทุกปีอาร์มขอวางภาระอื่นก่อนนะครับทุกปีอาร์มไปบรรศพทุกปีเอ็มนิมนต์นะครับตุลุงแสงนี่ตุลุงเป่งหรอกตุลุงแสงวะจำผิดตุลุงแสงนิมนต์นะครับตุลุงแสงนิมนต์เด้อได้เวลาละเด้อเข้าตามรถนะเนาะขอช่วยพี่นางขอไปช่วยยกขันเกี้ยวทั้ง3ขัน4ขันน้ำตาลเข้ามาทำน้อยหนาทหารเก่ายกให้ที่เราหลวงเข้าไปขับพวกเอาน้อยเอาหนานเอาทหารเก่ายกเอาอย่างยกขึ้นมาเนาะพ่อบุญทันแม่แสงล่าเสวิกาแม่จันดีปาเกินตะแม่หนูเกษมดอใจคุณสุเทพเจริญสุขเจิญมาพิเพชรจะเลือกเกณฑ์ขันแก้ว3ช่วยกันที่เลยมาไม่เลิกไปที่หลวงปู่อันขันครับขันสินนำการมาให้เจิญเลิกพ่อบุญทันแม่แสงล่าเสวิกาแม่จันดีปาเกินตะแม่หนูเกษมดอใจเวทเกียรติมาเวทหน้าพระเจ้าเวทคุณสุเทพเจริญสุขก็เรียกว่าอย่างเกณฑ์ขันแก้วทั้ง3นี้ยาพระแก้วเจ้าทั้ง3ประการถ้านั่งคู่เข่าก็ได้ก็นั่งยืนเลยเด้อยืนเลยถ้านั่งคู่เข่าก็ได้นะช่างภาพที่ไหนนี่ก็เกณฑ์ขันแก้วทั้ง3ผมว่าอ่านรู้จักกับผมนั่น ยกขันแก้วทั้ง3ข้อต่อสา
เทียนไหว้พระทำไปแต่เจ้าละรอบครับแล้วเดี๋ยวจะเอาศีลอย่างรอบสองเจ้าไป5 ข้อเดี๋ยวไป5 ข้อศีล10เลยกระจายกำขันไม่ยิงเกาะกันก็มาเกณฑ์ขันสีเยินที่นั่งเดิมเลยเด้อใครนั่งท่าใดบางคนมาประดุลเอาอย่างว่าเต็มใจเพราะครูประกาศเอาไหว้พระเอาไหว้พระครับหมู่มาประดุลเอาตั้งใจไหว้พระมาก่อนเขาไหว้ด้วยกันรอบเด้ออิมินาสกา คาเรนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการเนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสการนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิเอาศีลพร้อมกันเลยเด้อ มะยังพันเตวิสุงลักขณัฏฐายาติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตุติยัมปิมายังพันเตวิสุงลักขณัฏฐายาติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปิมายังพันเตวิสุงลักขณัฏฐายาติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉา
ามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาตินนาตานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัจจปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สาธุ สีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยเดี๋ยวถ้าเป็นตันอย่างที่
แม่แสงล่าเสวิกามาทำเพศนอกจะเอาผ้าไว้อธิษฐานแม่จันดีปาเขื่อนตะ3 ท่านนี่มาทำเพศเอาผ้านี่ถือไว้เมื่อพร้อมแล้วกระเดียวเขาจะบินหน้าเข้าหาพระเจ้าก่อนจะว่านะโม3 เตื้อแล้วก็ไหว้หน้าพระสงฆ์แล้วก็ว่าตัวกันเดี๋ยวจะมีผู้กล่าวนำว่าด้วยกันเป็นเจื่องไปแม่หนูเกษมดอใจมาทางเพศก่อนยืนไว้ก่อนยืนเรียงหน้าแม่เกษมดอใจแม่หนูเกษมดอใจกับคณะ2 คนมาคนเดียวหรอกอย่าเอาคุณสุเทพเจริญสุขคุณสุเทพเจริญสุขมานี่ก่อนมาเรื่องที่ผ้าในสุเทพเก้าคนเนี่ยในสุเทพเอาไปก่อน9 คนนางอารีวงศาครับลูกขึ้นมาแม่อารีวงศาในสุเทพพลวิวัฒน์วงศาพ่อดวงอุดมวงศาเลิกคนไทยนางสุมาลีจาพุทธนายวิ่งวงศานางเสาสัมเภาทองวงเงินมากนายสมจิตวงศานายสมบูรณ์วงศานายสมบูรณ์กาวีเจอเนอร์สมบูรณ์กับการเขียนใกล้กันวงศากับกาวีเหมือนกันไม่เลยเอาไว้อ่านพุทธกับแต่ยังสมบูรณ์2 ชื่อแม่นะบัดขนุนมาก่อนก็เดี๋ยวว่าที่หลังแม่คนคือสีขาวไปเลยว่าแม่มากอันนี้ขอเป็นตัวแทนของพระครูวรธรรมนาถวัดสายมูล พระครูสังวร พระครูสังวรศิลาภิลักษ์อ่านชื่อคนผิดละแม่มาดีกว่าลูกไม่อายนะโอ้จะออกใกล้ๆมากันรถตู้เลยราคาไม่อายคือในวันนี้บินหน้าไปตามพระเจ้า
พเจ้าทั้งหลายครั้นรับแล้วจงกรานกฐินด้วยผ้าผืนนี้เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเถิด สาธุ เจ้าภาพเก้าที่ถือผ้าตะกี้ก็คุณนิวัฒน์เอาไปประเคนลูกที่สองเอาวางบนแล้วยกประเคนที่เหลือเอาวางนี้ก่อนที่เหลือเอาครั้งนี้ก่อนก็เดี๋ยวตุเจ้าทางปวงจะอุปโลกก่อนแล้วเอาวางนี้ก่อนแล้วกลับไปนั่งที่เดิมก็เดี๋ยวลุกมาประเคนบริวารเพื่อการแห่งรอบหนึ่งลุกๆนั่งอยู่เนี่ยแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ก็แลอย่าสาธุการขึ้นให้พร้อมกันทุกท่านทุกคนเถิด สาธุ
เกียงสัปปะต่อไปนิมนต์หลวงปู่ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและนำพระเจ้าประสงค์ทั้งปวงอนุโมทนาสืบไปนะครับ ทำพระครูจนเตรียมอันอย่างสักอย่างเพื่อท่านนายอำเภอเพื่อได้ทำกิจกรรมศรัทธาญาติโยมเฮาทั้งหลาย วันนี้เป็นวันบุญของโมเฮาทั้งหลาย2 ต่อ 3 ต่อด้วยกันบุญต่อที่1ก็คือบุญกฐินกฐินในวันนี้เป็นกฐินแบบที่ว่ากฐินด่วนกฐินด่วนเพราะว่า มีหน่วยงานหนึ่งเพิ่นต้องการจะทอดกฐินแล้วเพิ่นมาจองว่าขอนิมนต์ขอจองถวายกฐินตุลุงก็มาพิจารณาแล้วมีเหตุผลบางสิ่งบางประการก็เลยบอกให้เพิ่นว่ากฐินจองนั้นตุลุงขออนุญาตยกให้ที่อื่นที่เพิ่นมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ปัจจัยเงินทองให้เลือกพอวัดใดก็ได้ตุลุงก็บ่รับอันนั้นแล้วก็บ่ได้รับจองกฐินก็มีหลายคนเหมือนกันมาขอจองกฐินปีนี้ตุลุงว่าปีนี้บ่ได้รับจองกฐินก็จนมาถึงสุดท้ายท่านพระมหาสมชาติครับเพื่อนสหธรรมิกในกลุ่มคลื่นสีขาวท่านพระครูชลทานท่านพระครูอภิวัตรท่านพระครูแถมหลายตนหลายองค์ก็มาพิจารณาว่าในพระธรรมวินัยมีอยู่ว่าทุกเจ้าที่อยู่จำพรรษาครบไตรมาส3 เดือนบ่ไปข้างคืนที่อื่นสมควรจะได้รับกฐินแล้วก็เมื่อได้รับกฐินแล้วจะได้รับอานิสงส์ของการรับกฐินการทำบุญกฐินนี่มีอานิสงส์2 ฝ่ายที่1คือทุกเจ้าได้รับอานิสงส์จากการรับกฐินอานิสงส์ของทุกเจ้าที่ได้รับกฐินนี่มีพระบรมพุทธานุญาตว่าถ้าจะไปที่ไหนที่อื่นไม่จำเป็นจะต้องเอาผ้าไปครบก็ได้อย่างว่าเขาจะหาว่าทุกเจ้าที่เปิ่นไปเนี่ยถ้าครบถ้านุ่งผ้าห่มครบนี่จะต้องมีผ้าสังฆติมีผ้าจีวรมีนุ่งให้เรียบร้อยงานส่วนมากแล้วเขาจะหาว่าเวลาไปทางบ้านนี่ทุกเจ้าจะบัดใส่สังฆติบัปัดสังฆติมันจะลำบากมันนักมันหนามันเพิ่มความลำบากเลยก็เลยอานิสงส์ของกฐินเป็นยกให้ว่ามันต้องเอาไปครบสุดก็ได้จะไปข้างไปแฮมที่ไหนจะออกจากวัดจากวาไปบัดบอกบัดเก้าไปก็ได้เวลาไปฉันเข้าตั้งนอกตั้งปากนี่จะฉันรวมหมู่รวมคณะกันก็ได้อันนี้ได้ละอานิสงส์จากการกฐินถ้าบัจจะอ่านแล้วอาจจะผิดพระธรรมวินัยในหลายๆอย่างผ้าที่เกิดขึ้นอย่างสมมติว่าพ้นจากนี้ไปแล้วเพิ่นจะเอาผ้ามาตานกี่ผืนก็สามารถที่จะห้ามได้
อันนี้ก็เป็นอานิสงส์จากการทานจากได้รับกฐิน เมื่อพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเพื่อนสหธรรมิกหันว่าถ้าบ่ได้ทานกฐินเนี่ยตุลุงหรือว่าพระวัดของเขาเนี่ยจะขาดอานิสงส์ส่วนนี้ไปก็จึงพร้อมใจกันว่าเขาไปทานกฐินการทานกฐินก็มีอยู่สองสามรูปแบบด้วยกันแบบที่หนึ่งเป็นกฐินแบบจองไว้แล้วก็ไปทานแล้วแบบที่สองนี่บ่ต้องจองบ่ต้องบอกล่วงหน้าอย่างวันนี้ที่จริงไปจะทานเป็นกฐินเรียกว่ากฐินโจรนี่นะคือบ่ได้บอกล่วงหน้าคณะพระนักจารายการขึ้นสีขาวเพื่อนสหธรรมิกเนี่ยคิดใจว่าจะมาทานกันวันนี้ในขณะที่เขากำลังเตะธรรมอยู่เนี่ยเตะธรรม10 ชะตาปีเนี่ยจะถือโอกาสตอนนี้เลยตอนที่เพิ่นรวมตัวกันมาเตะธรรมแล้วก็จะขอเวลาในขณะที่เตะธรรมนั้นว่าผมจะขอทอดถวายกฐินในเวลานี้แจ้งในเวลานั้นแล้วก็ถวายในเวลานั้นเลยอันนี้เป็นเรียกว่ากฐินด่วนกฐินโจรอย่างโมหะทั้งหลายก็เป็นกึ่งด่วนกึ่งโจรเพราะได้แจ้งมาอยู่พ้องเหมือนกันคือเมื่องานศพของนางอนงที่บ้านไหลนานี่เมื่อกี่วันมานี่มีลูกหลานบ้านไหลนานี่พร้อมกับญาติพ่อแม่พี่น้องพากันคิดใจว่าใครทานกฐินปีนี้ก็ตุลุงก็บอกว่าจะทานก็ทานได้ไปร่วมกันเพราะว่ากฐินปีนี้ไม่ได้รับจองจากที่ไหนเลยจะไปทานก็ทานได้ก็เลยรับให้เปิ้นได้มาทานกฐินร่วมกันจึงได้ชื่อว่ากฐินสามัคคีนะกฐินสามัคคีวันนี้เป็นกฐินสามัคคีของพี่น้องกลุ่มคลื่นสีขาวของญาติของท่านพระคุณเจ้าเพื่อนสหธรรมิกของคณะศรัทธาญาติโยมที่มีความตั้งอกตั้งใจจะร่วมทำบุญกฐินกันแล้วก็มีรายสุดท้ายมีท่านนายอำเภอเวียงป่าเป้านี่เป็นกำลังมาประเดี๋ยวนี่ก็เป็นเจ้าภาพกฐิน เป็นเจ้าภาพกฐินมาประเคนได้เลยเนี่ยเดี๋ยวจะผ่านป้อนแล้วนะอันนี้รายสุดท้ายนี่ไปต่ออยู่ไม่เป็นไรถวายกฐินแล้วก็จะได้ไปในผ้ากฐินหมู่เฮาทั้งหลายเนอะอันนี้ท่านนายอำเภอป่อบ้านอำเภอเวียงป่าเป้าภารกิจเพิ่นก็นักว่านั่นได้นะเพิ่นคำวันที่7ขอเชิญไปร่วมฟังเทศน์ฟังธรรม10 ชะตาปีท่านนายอำเภอเกิดปีอะไรเกิดปีจอเดี๋ยวจะได้ฟังธรรมปีจอยังไม่ได้เทศเลยกำลังเทศทำไปปีเดียวอยู่เฉพาะปีชวดยังต่อไปอีก12กัน11กัน11ผูกจะได้เทศต่อไปไปจนถึงนั่นแหละอาจจะเข้าคืนคืนนี้วันนี้ถ้าเสร็จภาระจากทางโน้นก็ขอเชิญมาแวะด้วยนะถ้ามาได้ไปไหนต่ออ๋อก็ทุลุงก็อนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายท่านอำเภอเปิ้นมีงานที่จะต้องไปตรวจถนนหนทางว่าก็ขออนุโมทนากับเปิ้นที่มีแบ่งเวลาได้มายื้อมาใจหมู่เฮาทั้งหลายก็ดังกล่าวมาแล้วว่ากฐินของเขาเป็นกฐินที่ว่ากฐินสมทบกันเป็นกฐินสามัคคี
เพราะฉะนั้นอยู่ที่เจตนาของเราทั้งหลาย มีความน้อมจิตน้อมใจจะถวายผ้ากฐิน แก่พระภิกษุสงฆ์บาจำเพาะเจาะจงภิกษุรูปหนึ่งรูปใดเพราะฉะนั้นผ้าไตรที่เราถวายกันหมดนี่เป็นกฐินเป็นบริเป็นกฐินร่วมสมทบกันเขาบัดซีเรียสในเรื่องของการไผจะเป็นประธานไผจะเป็นเจ้าภาพเก้าเจ้าภาพป่ายเขาบ่ได้เอามาเขาบ่ได้เน้นในส่วนนั้นเขาเน้นในใจของเขาว่าปีนี้เขาได้ไปร่วมทานกฐินกับเปิ้นก็จะเป็นบุญเป็นกุศลของหมู่เฮาทั้งหลายจิตใจที่จะได้ตั้งมั่นแล้วก็บุญอันนี้ก็จะได้กว้างขวางแต่ถ้าเราไปซีเรียสตั้งใจว่าจะได้เป็นประธานจะได้เป็นกรรมการจะได้เป็นอะไรอย่างใจเขาไปอยู่ทั้งปุ้นเหียใจเขาบ่ได้อยู่เรื่องของกฐินสักกรรมบุญมันก็น้อยไปในสมัยพุทธกาลเนี่ยปอเศรษฐีเป็นคนดากฐินตั้งต้นใหญ่โตเลยดาสปะสเปดถ้ามีลูกจ้างของเปิ่นคนหนึ่งไข่ตานกฐินบ่มีสตางค์บ่มีหยังจะไปหายไปหอมจ๋าที่สุดเอาของเอาไอ้ของที่ตัวเองฮับจ้างมาเนี่ยเอาไปขายแล้วได้สตางค์มาก็เอาไปซื้อเข็มซื้อฝ้ายซื้อเข็มซื้อฝ้ายมาเอามาหอมกับปุสิธีบอกว่าโอ้พอดีขาดเข็มขาดได้จะเอามาเย็บผ้าเอาของหมอนี่เอาไปเย็บไปหมอนั่นได้อานิสงส์นักกว่าปุสิธีหรอปุสิธีเป็นประธานดาขัวสปะสปิดนี่คือเจตนาเพราะฉะนั้นหมู่เฮาทั้งหลายในเมื่อมีความเข้าใจอย่างนี้แล้วว่าเจตนาเป็นตัวตั้งตัวตีตัวสำคัญแก่จิตแก่ใจของหมู่เฮาทั้งหลายก็ขออนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมทุกคนที่มีจิตเจตนามุ่งมั่นที่จะให้พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าได้รับอานิสงส์จากการทำบุญทานกฐินเหมือนกับกรรมที่เขาได้ว่าไว้เนี่ยว่าขอเชิญร่วมทำบุญทอดกฐินเพื่อสนับสนุนพระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาได้รับอานิสงส์จากการจำพรรษาตามพระบรมพุทธานุญาตเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์รักษากาลทานรักษาประเพณีของการทานกฐินคือคงอยู่คู่กับพระพุทธศาสนาสืบต่อไปในวันข้างหน้าฉะนั้นกฐินในปีนี้เขาบ่มีจุดมุ่งหมายที่จะหวังเอาเงินเอาทองเอาอะไรอย่างไปสร้างไปอย่างที่ไหนเพราะว่าวัดของเขาการก่อสร้างใหญ่ๆเขาก็บ่มีละนั่นอย่างการเทศธรรมก็เหมือนกันทุกปีที่ลงเทศเชิญมาฟังเทศมหาชาติเวสสันดรเพื่อเสริมเพิ่มบารมีของเราแต่มาในปีนี้พิจารณาแล้วว่าพี่น้องเจ้าบ้านบอกว่าจะเป็นคนบ้านก็ดีทุกเจ้าก็ดีต่างฝ่ายต่างก็ได้รับเหตุเพศภัยต่างๆมากมายเหลือเกินเหตุเพศภัยต่างๆเหล่านั้นจะเป็นไฟไหม้น้ำท่วมรถจนอุบัติเหตุอย่างหลายอันหลายอย่างเฮาอยู่ดีสบายก็บ่ได้พบปะกับเหตุการณ์เหล่านั้นแต่มันก็บ่แน่มันก็ทุกคนที่พบปะกับเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นมีไผคิดพ้องว่าจะได้ตัวเองจะได้ไปประสบเหตุมันไม่ไผคิดไว้ลงหน้าได้สักคนจู่ๆมันก็เกิดขึ้นกับตนกับตัวของไผของมันเพราะฉะนั้นก็มักคิดใจว่าเฮาเตทำเวสสันดรมาทุกปีก็บุญกั้มบุญจูขอละมาถึงปีนี้ก็อยากจะขจัดปัดเป่าเหตุร้ายเพศภัยต่างๆขอจะไปให้มันมาใกล้มากายกับตนตัวของหมู่เฮาทั้งหลายก็จึงได้จัดให้มีการเทศธรรมชะตาปีเกิดปีนี้เทศธรรมชะตาปีเกิด
กำลังเทศได้ไปนึ่งผูกจบไปตะกี้ท่านพระครูชลทานพิทักษ์เจ้าอาวาสวัดแมวไข่อำเภอดอยสะเก็ดเป็นองค์เทศแล้วก็องค์ต่อไปก็จะได้นิมนต์ท่านพระครูอย่างวะท่านพระครูท่านอาจารย์ด้วยท่านพระครูสังฆรักษ์พระครูสังฆรักษ์สุเมธอันนี้ก็ดอยสะเก็ดเหมือนกันแล้วก็ทัพไปก็คงจะเป็นอาจารย์มหาสมชาติลำปางแล้วก็ทุกเจ้าเขาก็นิมนต์ทุกตนทุกองค์จะได้เทศปุ่นนะเข้าคืนวันกว่าจะแล้วนะไปอยู่ได้ก็อยู่ไปหวังจะมีความสุขความสบายปลอดภัยจากการดำเนินชีวิตก็ฟังเทศฟังธรรมกันจะตาปีเกิดไปเกิดปีใดก็ปูชาธรรมปีนั่นไปเดี๋ยวนี้11 โมงก็จะได้ถวายพระทหารเพลแด่พระสงฆ์พร้อมกันนั้นก็จะได้พี่น้องชาวบ้านเขาก็ขอเชิญรับประทานอาหารด้วยกันเนอะมีอย่างก็กินกันไปนะบัดนี้บัดได้เคี้ยวอะไรอย่างนักหนานะก็รับปอนเนอะจบแล้วก็จะได้ฟังเทศน์ฟังธรรมต่อไปแถมยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาการังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนาราโสยถามณิโชติราโสยถาเววาจันโตสัพพโรโคนาสตุมาเตภวัตตารายโยสุขิเทกาภาวะอภิวาทนาสิเลสเนจังตาปัจจายโนจัตตารโอมาวัฏฏันติอายุวันโนขังภาลังกาเลตตานปัญญาวทานโยเวตมาชาลาเลนะเทนังอริเยสุชุโพสุตาเตโสเวปัสสานามานาทัสสเวปุลาโหติทักขินาตาตานุโมทันติวายาวัตกาโลนติวานาเตนาทักขินานาเตปิปุญญาสภาคิโนตัสมาอาปฏิวานาจิตโตยาตตินมหาภลังปุญญาโรกาสเมงปฏิทาติปานินานติภวตุสัพพมังรักขันตุสัพพเทวตาสัพทานุภาเวนัสสัทธาโสทิตุเตภวตุสัพพมังคลังรักตุสัพพเทวตาสัพพธรรมาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตภมังคลังรักขันตุสัพพตาสัพพสังฆาโนภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตขอเชิญทุกท่านได้แผ่เมตตาต่อครับ
อิทังตานากัมมังนิปปานาปัจจโยโหนทุโนนิจังหิทังศีลกัมมังนิปปานาปัจจโยโหนทุโนอิทังภาวนากัมมังนิปปานาปัจจโยโหนทุโนนิจังยังกินจิกุสาลังกาตาพังกัมมังสัพเพหิกาเตอนุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเตวะอาสามิงธาเนอาทิคาตาทิคายุกาสะทาโหตุสัพปะสัตปาริหารันตุมาตาปิตาสุขีตาโหตุทุขาปามุนจันตุสัพเพยาติกาสุขีตาโหตุทุขาสัพเพอยาติกาสุขีตาโหตุทุขาปามุนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขีตาสัพเพนักขัตตาสุขีตาโหตุทุขาปามุนจันตุสัพเพเทวาสุขีตาโหตุทุขาสัพเพอาจาริยุปัชฌายาสุขีตาโหตุทุขาปามุนจันตุสัพพะสัมปัตตินังชามิชันตุโออุกาสะวันทามิพันเตสัพพังอปาราทังขมาทุโนพันเตมายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามิอายุวันโนสุขังปะลังสาธุศรัทธาเอาตามสบายเนาะตามอัธยาศัยก่อนแต่เดี๋ยวทุกเจ้าอยู่ไปฉันเพลเก็บปัจจัยทุกเจ้าอยู่ไปฉันเพลละเซตศรัทธาเอากินข้าวละเซตมันเริ่มผูกสองป้อนนานบุญธรรมอยู่ไหนกับกรรมการวัดป้อนนานบุญธรรมป้อนนานบุญมีบุญธรรมนั่งในโกหกเดี๋ยวดำเนินการเรื่องกฐินก็เด้อนะนับยอดและแจ้งให้เพิ่นฮู้กันได้ต่อใดประเด็นนี้ใครได้นำยืดอย่างเดียวเพราะว่าใบร้อยได้100ใบฮักใบ50ได้100ใบฮักใบสาวได้100ใบฮักใบปันได้100ใบฮักไว้กำ100ใบ100ใบอย่านับง่ายพระคุณเจ้านิมนต์เอาผ้าจีวรนะครับถวายค่ะนิมนต์ฉันพระทหารเพลศาลานี่ต้องเหนือหรอกศาลาเหนือนี่เด้อเอามาจากโคนบ้านนี้เลยมาใครหุ้นนี่พูดไทยจังฟ้อนมาไว้ประดานที่ได้ถวายผ้ากฐินไปนะครับก็ผมก็ขอสาธุอนุโมทนาในกุศลเจตนาของพ่อแม่พี่น้องที่ต้นหมายมีนะครับ หมายมีประธานกฐินตั้งเชียงใหม่นะครับกับหมายมีคุณสุเทพเจริญสุขบริษัทเดอะกรีนซิตี้จำกัดพร้อมคณะอันหมายมี
นายสมบุญนางอารีนายพลวิวัฒน์นางสาวกมลศรีนางสาวกมลวันวงศาครับได้เป็นเจ้าเก้าเจ้าสถาได้นำผ้ากฐินมาถวายพร้อมกับจตุปัจจัยนะครับพร้อมกันนั่นก็มีผู้ที่สมทบองค์กฐินนะครับบริวารของกฐินครับก็หมายมีนายสมจิตนางนงครานวงศาพร้อมญาติพี่น้องจักได้อุทิศส่วนบุญไปหายังพ่อเติงแม่คำวงศาครับพร้อมกันนั่นก็หมายมีนายสมบุญนางจำปีกาวีพร้อมกับครอบครัวนะครับก็ได้จัดตั้งต้นบริวารของกฐินต้นปัจจัยนะครับมาน้อมถวายทานในวันนี้พร้อมกันนั่นก็มีคณะกลุ่มบ้านหลายหน้าสามัคคีสมทบมา1 ต้นครับคณะกลุ่มบ้านดงสามัคคีกลุ่มปัจจัย1 ต้นครับครอบครัวของพ่อศรีแม่ฟองไหลครอบครัวของนายสิริพงษ์นางนงครานจักคำ1 ต้นครับพร้อมกันนั่นก็หมายมีพ่อวิรัตแม่สุดาบุญชัยวงศ์นายสิทธิศักดิ์ชัยกันทะนางผ่องศรีเหม่งทะเล็กนางสาวพิมพ์ใจบุญชัยวงศ์นายณัฐพลนางสาวณัฐนิชาเหม่งทะเล็กพร้อมครอบครัวตานบริวารของกฐินเป็นปัจจัย1 ต้นนะครับพร้อมกันนั่นครับต่อหมายมีพ่ออินแม่จันทิพย์อาจีนะพร้อมครอบครัวกับนายประพันธ์อาจีนะแม่ยวงคำกันทาเพ็งนะครับพร้อมกับญาติพี่น้องก็ถวายทานเอาไว้ไปนานนั่นก็คือบริวารของกฐินอันเป็นปัจจัย1 ต้นนะครับพร้อมกันนั่นหมายมีนางตอมคำโพธิหงษานายพีรพัฒน์โพธิหงษาเด็กหญิงสิรินภาโพธิหงษานายคมสันนามวงนางจินตนานามวงนายธนพัฒน์นามวงนายธนวัฒน์นามวงหามายังบริวารขององค์กฐิน1 ต้นนะครับ 2,500 บาทนอกก็อันตะกี้ก็ป้อวิรัตก็ 2,000 บาทนะครับพร้อมกันนั่นก็หมายมีศรัทธาแม่บัวลอยใจใจนางรัตติยาวงเพ็ญพร้อมด้วยบุตรหลานตาลต้นกฐินอันเป็นบริวารกฐินนะครับอันเป็นปัจจัย1 ต้นตะกี้ก็หมายมีพ่อสมบูรณ์นางจำปีกาวีนายณัฐพลกาวีนางสาวธัญรัตน์กาวีพร้อมบุตรหลานต้นกฐินบริวารของกฐิน1 ต้นครับพร้อมกันนั่นก็หมายมีครอบครัวแม่ผ่องศรีมณีรัตน์ครอบครัวของนายสมศักดิ์นางผ่องพันธ์จันแจ้งถวายปัจจัยในบริวารของกฐิน1 ต้นตาลไว้ไปหน้าพร้อมกันนั่นจะได้อุทิศส่วนบุญไปหายังพ่อครูมนพแม่ไฝมณีรัตน์ร้อยตำรวจตรีเสน่ห์คำชุ่มและเจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสีทั้งหลายครับและพร้อมกันนั่นติดตามตัวมาก็หมายมีนายอุดมนางฟองจันทร์อภัยโรธพร้อมบุตรหลานทุกคนถวายทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหน้าอันนี้ก็คือปัจจัยบริวารของกฐินนะครับพร้อมกันนั่นก็หมายมีนายประสิทธิ์นางอุบลใจใสใจโสครับก็มีเป็นเจ้าภาพในการถวายปัจจัยบริวารกฐินครับถ้าจากนั้นหมายมีนางนุจรีวงศานายกฤตยศเจริญสุขพร้อมด้วยเพื่อนพ้องญาติธรรมทุกคนครับถวายปัจจัยต้นกฐินสามัคคี1 ต้นบริวารกฐินนะครับอันหมายมีปัจจัยนะครับเอาไว้ทานเสวยไปหน้าถ้าจากนั้นก็หมายมีแม่เกียงคำสุภามูลพร้อมด้วยลูกหลานทุกคนมีบริวารต้นปัจจัย1 ต้นนะครับก็เอาทำบุญทอดกฐินในวัดดอยจอมพอและร่วมบุญกันเทศปีเกิดและแม่เกียงคำสุภามูลร่วมทำบุญปีเกิดปีแพะอีกนะครับนายเสกสรรสุภามูลร่วมทำบุญปีเกิดปีเถาะนายสมพรมาตาพานร่วมทำบุญปีเกิดปีเถาะนางศิวพรสุภามูลร่วมทำบุญปีเกิดปีมะเสงนางจิรธาใจใจร่วมทำบุญปีเกิด
ปีมะรงเด็กชายยานวุฒิสุภามูลร่วมทำบุญปีเกิดปีหนูเด็กชายวิศวะสุภามูลร่วมทำบุญปีเกิดปีเสือเด็กหญิงชาลิสามาตพานร่วมทำบุญปีเกิดปีอย่างนี้ครับบันไดใส่สกรรมเนาะรวมทั้งหมดนี้ตาลเอาไว้เสวยไปหน้าวะครับพร้อมกันนั่นนะครับแม่อาจารย์สวยทานศิลาพระถวายกันเทศเนาะปีมะเสงนะครับจะตาปีมะเสงในปีนี้ครับก็ขออัญเชิญเทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมราชคูดนางน้ำต่ำใต้ปรมัยไอสวนอัญเชิญท่านได้มาโมทนาทานซึ่งกุศลผลบุญเหล่านี้ที่ได้ทำบุญทำกุศลไปก็ขอให้ได้เป็นพระวะปัจจัยปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านให้ได้อยู่เย็นเป็นสุขแคล้วคลาดจากพยันอันตรายทุกสิ่งทุกประการก็ขออัญเชิญเทวบุตรเทวดาที่อยู่ยังบนวัดอารัญญวิเวกคีรีศรีจอมพอที่นี่ตลอดถึงเทวบุตรเทวดาที่รักษาอยู่บนหนอากาศกลางหาวเทวบุตรเทวดาที่รักษายังต้นไม้ใบหญ้าครับมาร่วมโมทนาทานในกุศลทานของพ่อแม่พี่น้องที่ได้มาร่วมโมทนาทานกันในวันนี้ทั้งที่อยู่ที่นี่และอยู่ที่บ้านเนาะครับก็ขอให้ได้รับเป็นผลพระผลบุญกุศลให้ได้อยู่เย็นเป็นสุขแคล้วคลาดจากพยันอันตรายทำภารกิจการงานอันใดก็ขอให้ได้สมประสงค์จำนงหมายทุกสิ่งทุกประการนั่นจุงจังมีเที่ยงแท้ดีหลีครับวันนี้เรามีการถ่ายทอดนะครับออกอากาศในงานตาลทำจะตาปีและก่อนในงานตาลกฐินของวัดดอยจอมพ่อครับก็พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับที่ได้ร่วมโมทนาทานมาด้วยกันก็ขอเป็นพระกุศลผลบุญเนอครับเพื่อได้อยู่เย็นเป็นสุขเหมือนกันกูคู่กูคนตลอดถึงโฮงตาลนะครับที่ท่านทั้งหลายได้มาฮือตาลได้มาฮือเข้าน้ำโภชนะอาหารในคราวครั้งนี้ก็ขอให้ท่านได้มีมั่งมีธนทรัพย์สิ่งของมากล้นโอฬารทำอันใดก็ขอได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการอยู่ทางบ้านทางจองก็ขอสาธุอนุโมทนาร่วมกุศลด้วยกันนะครับในการที่ตั้งชิดมาแต่ไก่ตั้งใจมาแต่บ้านห่วมกินห่วมทานด้วยกันในครั้งนี้ครับก็ขอให้เป็นบุญกุศลก้ำจูอุดหนุนครอบครัวของท่านให้ได้ก็ขอให้ได้ปันมาแม่นจักหาก็ขอให้ปันได้ก็ขอให้สมมโนไมไฟอ้างเหมือนกันกูคู่กูคนนะครับบุญนั่นกุศลนั่นก่อเกิดจากจิตจากใจของท่านก็ขอให้ได้เป็นสิ่งที่ตอบสนองกับท่านทุกผู้ทุกคนครับในวันนี้เป็นวันดีเป็นวันบุญเป็นวันกุศลเป็นวันเย็นเนาะฝนก็ตกลงมาปล่อยๆแต่เจ้าทำให้จิตใจของหมู่เฮาทั้งหลายได้แช่มชื่นเบิกบานมันบ่ฮ้อนเนาะครับฮ้อนอากาศอาจอึดอัดเพียงลมพัดนั่นก็คลายหายทุกเข็นเนาะเฮาบ่สนใจมันก็หายไปครับเพราะกันนั่นครับบุญกุศลนั่นแหละเป็นสิ่งที่อำนวยผลให้กับหมู่เฮาทั้งหลายให้ได้อยู่ก้ำจูพระพุทธศาสนาอยู่ไปเมินนะครับปนานทั้งหลายอยู่ในเฮียปนานโอ้ครับวันนี้พี่น้องทั้งหลายมาจากตั้งไกลและตั้งใกล้เนาะมาร่วมกินร่วมทานได้ยินเสียงจากการประกาศทางวิทยุพ่องทางประชาสัมพันธ์ที่อื่นพ่องนะครับก็ได้ปากันมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะครับของยายอี้ก็บ่ใช่ว่าจะมีตึงวันครับเมินก็จะมีเหตุเตือนหนึ่งเนาะครับโดยการเทศกาลของการทอดผ้ากฐินตลอดถึงงานวัดดอยจอมพอมีงานประจำปีอย่างน้อยก็คือในคณะบัดเดียวนี้
เป็นงานการตั้งธรรมโดยปกติแล้วนะครับจะตั้งธรรมมหาเวสสันดรแต่ปีนี้ได้ตั้งธรรมปีชะตาปีเฮือกับพ่อแม่พี่น้องหมู่เฮาทุกท่านที่ผู้ใคร่ในธรรมทั้งหลายได้มามาพบได้มาทำบุญกันไผตลอดปีที่ผ่านมาหรือเฮาได้เกิดปีใดได้พลาดพลั้งหรือว่าชะตามันบดีกะเนาะก็ได้มาต่อเติมเสริมชะตาเฮือได้มั่งมูลธนทรัพย์สิ่งของเฮือได้อยู่เย็นเป็นสุขนั่นแหละครับโดยเจตนาอันแรงกล้าของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับได้มาเป็นการทำบุญในเทศกาลของการเข้าพรรษาที่ผ่านมาครับบอกว่าทุกเจ้าบอกว่าคนบ้านเนาะได้ทำบุญศูนย์ตานก็มารวมยอดในการที่ได้ทำบุญการเนื่องจากการเข้าพรรษาที่ผ่านมาครับปนานนัชวินไปไหนฮะปนานภูวดลครับก็ในวันนี้นะครับทุกท่านเตดฟังอาจารย์กฐินแล้วเนาะเรายังมีทำแหม11ผูกอยู่นะครับ11ผูกที่จะเตดต่อไปตะกี้วันนี้ว่าเริ่มตั้งแต่8 โมงครึ่งอีเนาะบัดเดี๋ยวนี้มันเป็นงานของการกฐินมาขั้นก็เลยได้เหตุผูกเดียวผูกเดียวที่ผ่านไปนะครับก็ยังข้างทำเวสสันดรของผู้ที่เกิดปีฉลูหรือปีงัวนะครับและก็ปีขานทำชื่อสุทธนูปีเถาะก็ทำชื่อเนมิราชปีมะรงก็ทำชื่อว่าสมพมิตรปีมะเสงก็ทำชื่อว่าภูริทัตปีมะเมียก็ทำชื่อว่าสุทนปีมะเมทำชื่อว่าจ้างสตันปีวอกนะครับก็ทำชื่อว่ามโหสถปีละกาก็ทำชื่อว่าสิทธาตนะครับปีจอก็ทำชื่อว่ากุศลาศปีกุลทำชื่อว่าสุตตสมครับข้างแหม11ผูกครับคืนนี้วันนี้บะไล่บะเลิก เอากันจนจบนะครับฟังคนใดฟังทำได้ถึงจบหมดนี่โอ้มีอานิสงส์ครับอานิสงส์จากการฟังธรรมเปิ้นถึงบอกนะครับ1ผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง2ฟังแล้วไม่เข้าใจชัดย่อมเข้าใจในสิ่งนั้นชัด3บรรเทาความสงสัยเสียได้4ทำความเห็นให้ถูกต้องได้5จิตของผู้ฟังย่อมผ่องใสนี่ครับอันนี้ส่งของการฟังธรรมเนาะวันนี้เราฟังกันเต็มที่ครับจะตาตู่เตื้อได้ยินกับเพลงจะตาวันเกิดนะครับวันอาทิตย์ความคิดผึ่งพายอยู่สุขสบายต่อเท่ากุมเท่าเนาะวันจันทร์ใจบานบ่เศร้าดับยิบไปบนชั้นฟ้าวันอังคารกล้าหาญสง่าอยู่ในบ่ท่ากลัวภัยวันพุธวิสุทธิมดใส่ผาธนาใดสมใจไฟอ้างนะครับวันพัดสมบัติมากกว้างเข้าของเงินคำปะเลอวันศุกร์สนุกแต่เนื้อคนอื่นเบิ่งข่อยโยนวันเสาร์บ่ท่ากำสวนบริวารมวลมากมายชื่นสู้ครับอันนี้วันชะตาวันเกิดลูกครับแต่ชะตาปีนี่เมื่อกว่าจะได้ฟังกันนะครับมันบ่ได้มารวบรวมกัน มันบ่ได้มาเปาะกันเป็นมั่มเนาะวันนี้เป็นวันเปาะกันเป็นมั่มในการในธรรม12ผูกนะครับไม่ใช่ว่าบางคนก็ว่าปึ้งมายังว่าบางคนก็ว่าปึ้งเมียว่าบางคนก็ว่าปึ้งผัวว่าอันนี้มันเป็นธรรมเนอะธรรมปึ้งปีนั่นปีนี้ครับได้มาสรุปมาหู้กันมาฟังกันนะครับขณะนี้ท่านพระคุณเจ้าก็ได้ฉันภัตตาหารเพลอยู่เนาะเฮาก็ต้องรอจากท่านพระคุณเจ้าเตะทำเสร็จฉันภัตตาหารเพลแล้วก่อนจะได้ฟังธรรมต่อนะครับ
ช่วงนี้ก็คณะกรรมการก็ได้รวบรวมปัจจัยนะครับเพื่อว่าจะได้รู้ว่าปัจจัยที่จากการทอดผ้ากฐินนั่นนี่นะครับมันที่ได้มาก็คืออานิสงส์ของการทอดผ้ากฐินนี่นะครับเป็นปัจจัยที่ทำให้เป็นอานิสงส์ครับจากการได้ทำบุญของพ่อแม่พี่น้องจากทั้งนอกนั่นก็เป็นต้นครับต้นของทำจะตาปีอย่างที่ว่าครับข้างหัน11 ต้นเนาะครับที่ได้เทศไป1 ต้นนะครับ11 ต้นไผ่บ่ได้ฟังของชะตาปีของตัวเก่าห้ามปิกบ้านเนอะคนใดเกิดปีกุลก็อยู่สุดท้ายอะครับเด็กคนต้นนี่ได้เปรียบอาจจะปิกไป อาจจะปิกไปไกลนะครับผมก็ยังแคว้นน้อยครับอยู่กลางๆบัดดึกอีกหน่อยจะได้ปิกบ้านอยู่โมที่ปลายนี่ก็ตั้งแต่ปีกุลกาเนี่ยปีละกาปีจอนี่โมนี่จะได้อยู่ดึกนะครับก็ร่วมกันฟังกันไป ครับโดยวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณกับท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูชลทานพิทักษ์เจ้าอาวาสวัดแม่ห้องไข่อำเภอดอยสะเก็ดครับกับท่านพระครูพระสังฆรักษ์สุเมธนะครับ ดอยสะเก็ดเหมือนกันเปิดเฮามีงานวัดดอยจอมพอขาดเสียซึ่งมาได้ท่านพระคุณเจ้า2 รูปนี้นะครับพร้อมกับท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยนะครับอันนี้ก็มาทุกงานช่วยเหลือทุกงานครับและก็พร้อมกันนั่นพ่อแม่พี่น้องสายบุญคณะศรัทธาจากหลายที่จากวังเหนือพ่องจากแม่อ้ายเจียงใหม่เมืองฝางหลายที่หลายทางนะครับที่ได้มาร่วมในการจักได้ทำบุญร่วมกันครับจัดเมื่อก่อนมาก็มันมีปฏิสัมพันธ์กันมาในชาติก่อนไปหู้ครับปุเพกตะปุญญาตาการได้ทำความดีร่วมกันมาในป่างก่อนเหมือนกับเหมือนกับหนังบุพเพสันนิวาสนะครับมาชาตินี้ก็มาปะกันแถมเนาะครับมาชาตินี้บอกแค่จากการทำบุญก็สร้างบุญต่อก่อบุญใหม่กันไปครับชาติหน้าอาจจะได้มาปะกันแถมพระพุทธศาสนานี่เปิ้นวางไว้5 ปันพวสาถ้าหมดนั่นกันมาเฮาได้ปิกมาเกิดมาปะกันแถมใน5 ปันพวสาเนาะหมู่เฮาทั้งหลายนี่ปะกันอยู่เนอะ ในปี5 ปันบุญนาได้ทำบุญต่อได้ก่อบุญใหม่กันอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันแน่นะครับไม่ใช่เรื่องของการบังเอิญเป็นเรื่องที่บุญที่ได้ทำกันมาครับได้สร้างสมกันมาตลอดจึงได้มาปะกันเนี่ยครับที่บ่ได้ปะกันนี่มันออกจะบ่ได้ร่วมกินร่วมทานกันมาคะนะครับในส่วนของบ่ได้อยู่ด้วยกันบ่ได้หันกันบ่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับแต่บัดเดี๋ยวนี้ที่หมู่เฮาทั้งหลายได้ปะกันเป็นกัลยาณมิตรร่วมด้วยช่วยกันนี่ก็เข้าใจว่าชาติก่อนก็อาจจะมีการทำบุญร่วมกันมาครับครับก็ขอบคุณนะครับที่ท่านได้มาร่วมจากพี่น้องตังสันมาเค็ดเนาะหลายผู้หลายคนนะครับก็ได้มาร่วมกันนะครับพี่น้องตังใกล้และไก่นะครับที่ได้มาร่วมกันในครั้งนี้ก็ขอเป็นบุญกุศลหนุนเสริมหนุนทรงนะครับเพื่อได้มาร่วมบุญทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันด้วยกันในโอกาสต่อไปครับอย่างที่ว่าตะกี้ครับปุเพขตะปุญญาตา
การได้ทำความดีไว้ในปางก่อนจึงได้มาพบปะกันครับโอ้เรียบร้อยเนาะครับโอ้เอาฟังเทศเนาะอ๋อครับครับในกันต่อไปก็จะเป็นกันที่ชื่อเวสสันดรครับปีฉลูโดยท่านพระครูสังฆลักษณ์สุเมธนะครับที่ตุลุงได้นิมนต์ไว้ตะกี้นะครับ ก็จักได้หมู่เฮาทั้งหลายอยู่ทางบ้านก็ฟังกันเนอะครับตั้งใจฟังกันในการที่จักได้ฟังธรรมต่อได้ก่อบุญใหม่กันแถมครับในโอกาสต่อไปวันนี้สามภูกเนาะครับ3ภูกแรกนี่จะเป็นท่านพระคุณเจ้าที่บัจจัยอยู่ที่วัดดอยนี่นะครับจักได้เทศธรรมให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันครับโดยน้ำเรียงเสียงปากด้วยความเมตตาด้วยความเป็นสะพานบุญของพ่อแม่พี่น้องที่ได้ทำบุญร่วมกันมาอย่างที่ว่าตะกี้จักได้มาพบปะกับท่านพระคุณเจ้าได้เป็นสะพานบุญให้กับหมู่เฮาทั้งหลายครับท่านพระคุณเจ้าก็จักได้เทศทำในโอกาสต่อไปนี้คือเวสสันดรครับแต่ละภูกตะวาผมมาพอดูแล้วมีสรุปโดยรวมก็คือภูกละ17หน้าคนนะในส่วนนี้ครับเอาต้นนั่นเนาะต้นกันของปีฉลูครับเนาะโอ้มันมาออกลูกอันเปิ่นไปว่าบะหันส้มน้ำลายบ่มีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็ฟังกันไปเน้อกินกันไปฟังกันไปอยู่ทางบ้านก็สาธุด้วยกันเน้อครับพรหมาเลยตนองค์เอ็นภาพต้องเต้นกระดานตองทำอันใดทัดทองถูกต้องเป็นของแห่งนักปราชญ์ผู้ข้าน้อยนาฏขออาราธนาธรรมธรรมังธรรมมุตตะมังปัจจังอาราธนังกโรมาดังละวางยากันกันอย่างนี้เปิดไม่ได้เปิดก็มีสวิตอยู่หน้าแถมมันนะครับขาวๆใช่ครับตั้งหน้าน่ะแล้วก็อันเปิดตั้งซ้ายนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอเตเป็นโสภะคะวะเตมิโยนะมะภะคะวะจิตตวันดาสังอารัมมานังตุวังสงหังพุทโธพระกวันเทสานทโวฟังลาสัพโพเรสะตังรายกาตาอนักเนจักกล่าวถึงยังพยาเวสันตรราชอันพระพุทธเจ้าได้เตสนาแก่มหาสาเรปุตนางสะเดมหามายาเมื่อก่อนวันนั้นนางได้เกิดเป็นนางกัมมเหสีแห่งปัญญาอินทรา
นางก็รู้อย่างสภาวะจักแสงอันชีวิตอายุแห่งนางพุทธเดชก็จึงกล่าวว่าข้าแต่พระมหาราชเจ้าโทษอันใดร้อนเมแต่ข้ามหาราชเจ้าข้ากาจากสถานเนเจ้าทั้งหลายพระญาอินทราได้ยินนางมากล่าวสันนั้นแล้วนางจึงเร้ารมนางบาดุรานางพุทธดีบาปกรรมและโทษแห่งนางอันใดก็บ่มีแลอายุแห่งนางก็หมดเสียงเขตในเมืองฟ้าที่นี้แล้วกาลอันนานางจะจุติกาดกาก็จักมีแก่นางจะแลเหตุดังอันนางจุงเอาพร10ประการดังกล่าวนี้ก็จุติกาตาเต้าโรกลงมาเกิดในคราโกนพญามัตตราชได้มาสรพบกับอย่างใจยะกุมารในเวียงจตุรนครมักกล่าวว่านางเป็นอาการะมะเหสีในเมื่อนางได้เป็นอากามะเหสีในเมื่อนางอายุได้16 ปีก็แลในการะเมื่อโพธิสัตว์เจ้ามาบังเกิดในต้องแห่งนางเมื่อนั้นดังอันนางก็มีใจยินดีดังอันตานทุกเมื่อนางก็มาสระใจเขาของเงินคำเป็นตาลวันและ600,000 คำบอกขาดคือว่าประตูเวียงทั้ง4ตำกลางเวียงประตูคุ้มน้อยคุ้มใหญ่เรือนหลวงจุวันแก่คนทุกข์ยากหลายหาเข้าของบ่ได้และคนผู้เป็นเพียทิผู้เท่าคำจะลาญาจกวันนี้พกคนขอตั้งสมณพราหมณ์ทั้งหลายกาบทเต้านางทะรองข้าพาได้10 เดือนตั้งมวลก็มาประสูติพุทธาในการะตำกลางหนต่างแห่งพ่อกาตั้งหลายจึงใส่ชื่อว่ากุมารน้อยชื่อว่าเวสันตระส่วนเจ้าเวสันตระกุมารก็จำเริญขึ้นใบยาวใหญ่ขึ้นมาแล้วขั้นหนึ่งในใจว่าจะไข่ตาแม้นผู้ใดมาขอหัวใจกูก็จักเอาออกคือเป็นตาลจะแลแม้นผู้ใดมาขอตาและจินเนื้อตังบวนกูก็จักเอาเป็นตาลไปก็แลกูบ่อิ่มในอันนี้ตาลก็แลกแต่งแต่นั้นไปนา เจ้าก็มาได้เป็นเต้าปัญญาอยู่เสวยเมืองยามนั้นยังมีพราหมณ์ตั้งหลายอันอยู่ในเมืองกะริงการาชก็เข้าไปสู่ยังพระญาเวสันตรราชขอเอาจ้างเผือกตัวพระเสริฐตัวงามดีปัญญาเวสันตระก็ยกตานด้วยง่ายอันว่าแผ่นดินหลวงก็ไว้วันกองกวนสยองเส้นขนก็มีวันนั้นแลตาตาในการายามดังนั้นเจ้าเมืองศรีวิราชทั้งหลายเขาก็ปากันเกิดมามากหนักเหตุว่าปัญญาสันตราจางเผือกแก้วเป็นตานเขาก็ปาจุ่มนุมกันครับปัญญาเวสสันดรหนีออกจากเมืองไปอยู่เขาวังกะตะป่าปะปังกาลีกิลีกลางป่าไม้ในเมื่อเสด็จหนีออกจากเวียงไปเต้าก็ม้า4 ตัวเป็นตาแก่พราหมณ์ทั้งหลายลดเป็นตานแก่พราหมณ์โพธรหาเต้าจึงมีบ่มีเสนาอามาตย์จึงกล่าวแก่นางมาเท
เมียมิงว่าดูแลนางเหยบัดเทนางจุ่มโอจุงเอานางกันหากูพี่จักเอาเจ้าจาลีกันหาแล้วจวนกันไต่เต่าไปในเมืองแผ่นดินเทราบอบเพียงก็เข้าไปสู่ยังเขาวงกฏโดยอันอยากนักนาอันเหตุตั้งเต้าตั้งสี่เคยอยู่บนเผาสาหันสุขสัมปการบัดนี้เตียวต่างเตียวเด่นปรางเปล่าดังหรือจักไปรอดได้จะหรือส่วนอันว่าเจ้ากุมารทั้งสองพี่น้องหันลูกใหม่ทั้งหลายในป่าใหญ่กองให้ใครกินลูกทั้งหลายยามนั้นต้นไม้ก็น้อมกิ่งลงมาโดยตนเองก็แลอิตังอาจาริยังติสวานางมัทธิหันอัศจรรย์ดังอันก็สาธุการอันนี้บ่หอนเคยมีก็เส้นข้าคนก็เส้นขนลูกแก่กูก็มีแลส่วนเทวดาทั้งหลายอันอยู่รักษาป่าไม้เหมือนดังอินดูคุณากุมันหน่อยตั้งสองก็ย่องหนตามมักว่ากะตามหนต่างสันไปรอดเมืองเจตราชหนวันออกไตเวียงเจตราชนั้นก็สัพพะเพาะว่าหนต่างสู่เขาวงกฏอามันตะยิกถาเทวิโตในเมื่อมหาสัจจาตั้งสี่ไปตามลำดับอนต่างไต่เต่าไปรอดโบคารณีอันมีสี่แจงเสมอกันดังอันพระญาอินตาเจ้าฟ้าก็อานัตวิสุกรรมเทวบุตรได้เนรมิตอาสารมบทอันกวนนุ่งแก่ใจแล้วตั้งไว้อย่างปัญญาสาราอันควรเป็นที่อยู่แห่งปัญญาเวสันตรราชจูประกาศในบัดเดียวหันแลพระญาเวสันตราตั้งนางมัทธิและกุมารทั้งสองพี่น้องก็อาสรายอยู่ในปัญญาศาลาก็สร้างพระหนวดเป็นจีจุตนมัทธิภิกขนางมัทธิก็ไปเอาลูกไม้หัวมันมาเลี้ยงเจ้าทั้งสามองค์จุวันบ่ได้ขาดนางปฏิบัติอุปถากหัวควันเป็นนิรันดร์ก็แลในเมื่อปัญญาเวสันตระบวชเป็นปัญญาราศีอยู่ในป่าดังอานจูจักรพรามก็เข้าไปสู่ขอยังลูกทั้งสองคือว่าเจ้าจารีและนางกันหาความยินดีก็เกิดมีแก่ปัญญาเวสันตรราชเหตุญาจกเขามาสู่ตนตาก็ยกเอาลูกทั้งสองคนพี่น้องเป็นตาลแก่พามเทาชื่อว่าจูจักรพรามในการาบัดนั้นแหละนาแผ่นดินอันมีเขาสิโนรสอันป่าอันควรสนุกแก่หัวใจก็วันไหวเกิดกรองมากหนักจะแรปุณณาเทวเสสกโกในวันโดนแต่วันอันกุมารทั้งสองเป็นตาลไปแล้วนั้นส่วนว่าปัญญาพรอินตาสกรพามก็มาเสด็จลงมาจากเทวโลกแล้วก็เขามาขอนางราชมัทธิเทวีผู้มีศีลและวัดอันเดแก่ผัวตนมัทธิฆาเอตวาปัญญาเวสันตระนั้นก็มีใจศรัทธาอันเกิดเวดังกล่าวเดโกจักตานะปาระเมถึงยอดโดยอ่าน
สละเข้าของเป็นตานมีตานเมียดังอ่านแล้วจักได้ถึงสัมมาสัมโพธิญาณแต่แลสิ่งเดียวแลเต้าก็ถือเอานางและจะมาทีเอามือแองตนมักว่าจักเอาไว้เหนือเมือแองกัญญาอินตาจากกาลพรามอันเข้าไปขอแองนางก็ลำเปิงตาหน้าป่าระเมหลังน้ำตาเหนืออินตาสักการะพรามปูนั้นก็มาพระศาสตร์นางแก้วราชมัตเทเป็นตานวันนั้นแหละบัดเทมาโนคะเอเนโวในเมื่อนางบัดเทอันปัญญาเวสันตร่างหากเป็นตานดังอันเทวดาทั้งหลายอันอยู่ในอากาศก็มีใจจมเจิญเย็นเดดังเนอันว่าสัมปติสัมโพธิญาณบอกไก่แต่แลปัญญาเวสันตละแล้วบ่ได้เทวดายินดีในสิ่งเดียวแผ่นดินอันมีเขาสิโนราชป่าอันกวนสนุกก็ได้สนันวันไหวเรื่องเรือไปมากนักได้เมื่อปัญญาเวสันตระเจ้าจาลีและนางกันหาผู้เป็นลูกลักเปียงหัวใจแห่งตนและนางบัดตีเป็นเมียลักมีวัฏฏาปฏิบัติแก่ผัวตนเต้าก็บอกกลัวใจสั่งอันใดใครใดโพธิญาณอันจักได้ถ้าลับเป็นโพธิญาณสิ่งเดียวโจตะโกแม้นมีคำถามว่ามหาสัจเจ้าวิจัยมักไกใดพญาปัญญาสัพปัญโยท่านญาณสิ่งเดียวจึงสละลูกลักแห่งตนอันประกอบไปโดยเจือจาดพระโกนอันแห่งเมียรักเมียแปลงเป็นตาลอันจ่าผู้มีปัญญาเปิงแก้ว่าดังนี้สัพวาอันสระรันลูกหลากเมียเป็นตาลก็หากเป็นธรรมดาแห่งสัพพุริสัจเจ้าทั้งหลายกิญาอันสละวัตถุเข้าของเป็นตาลนี้หากเป็นพุทธคุณาธรรมะก็ตามเป็นพระดีสลีเหตุอันใดจะแต่แลสภาวะอันสระวัตถุเข้าของแห่งตนแก่จะจกอันมาก่อนนั้นใส่บอกควรโปรดที่สัจเจ้าบ่มีผู้ใดมาขอดังอันเต้าก็อันจุประการอันนี้เป็นธรรมดาแห่งโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายเวสันตโรในเมื่อมหาสัตว์เจ้านางมัดเดเป็นตานแก่ปัญญาอินตาสักกับรามปัญญาอินตาก็สักเสริญเยินยอดโดยสามัทธะอนุโมทนาซึ่งการตานแห่งมหาสัจเจ้าวากาแต่เจ้ามหาราชเจ้าข้าศึกทั้งหลายฝูงใดอันหามยศอันเป็นคนก็เดข้าศึกทั้งหลายฝูงนั้นฝูงใดจะข้าศึกเกิดมาเจรดามอันทนีสัมปติว่าเข้าของมวลหรือมวลนี้จงมีแก่กูผู้เดียวอย่ากระทำแก่คนผู้นั้นเตอว่าดังอันข้าศึกทั้งหลายฝูงนั้นมหาราชเจ้าก็ได้ประจนแปะและโดยพระญาปัญญาโดยการตานเจตนาแห่งพระมหาราชเจ้าโกราระกังจะตั้งยามนั้นเสียงนี้เนืองนานกึกกรองสนานขึ้นไปสวรรค์เทว
วโลกก่อนแลโดยตานาเจตนาแห่งมหาราชเจ้าชื่อว่าตาลมีตนว่าลูกและเมียก็เป็นอนุญาตนักแก่ผู้จักตาลคนตั้งหลายอันบ่ใจสัพพุริสัจเจ้าผู้ดีบ่อาจจะกระทำใดทำบ่อันว่าปฏิบัติตามธรรมแห่งโพธิสัตว์เจ้าตั้งหลายคนฝูงนั้นบ่ใจโพธิสัตว์เจ้าจะกระทำตามยากและเอดดังอันกาติอันนี้แห่งสัพพุริสัจเจ้าทั้งหลายก็ดีแห่งคนอันบ่ใจสัพพุริสะก็ดีนั่นแหละปุณณะจะปรังป่ายลุนมาลอดเต้าใจญาตนเป็นพอคะหนึ่งถึงปัญญาเวสันตละลูกแห่งตนก็ได้ไปอาราธนานิมนต์โดยราชสมบัติกลับคืนเป็นปัญญาดังเก่าเล่าสองเตว่าดังอันจากป่าไม้ใหญ่เข้าสู่เจตุตรนครก็เป็นอุตตมะยินดีกับโดยญาติกาตั้งหลายฝนหาแก้วเจ็ดจำพวกก็ทางตกลงมาเป็นมหาเมฆาอันใหญ่เหนือแผ่นดินหาเจตนาบ่ใดก็รู้สภาวะอันเป็นสุขหาเหตุบ่ใดในเมื่อประกอบโดยเหตุและปัจจัยแห่งสุขและทุกข์แม้นแผ่นดินอันใดอันประกอบไปดังอันก็ไวประกอบโดยกำลังปราอานุภาพแห่งบุญแห่งการตานประเวสสันดรป่างนั้นจะแลตาโตเวสันตโรราชะไปโรนนั้นใส่พระเวสสันดรต้นเกิดในข้าโกนเต้าพญาได้ตานเจ้ามังกรละและมาอาตานสิ่งและ700ลูกรักเมียรักเป็นตานแล้วก็อยู่เสวยเสวยเมืองไปกราบอายุไขได้100 ขวบเก่าวาสาก็ได้จุติไปเกิดในเมืองฟ้าดุสิตาสวรรค์เตวโลกก่อนแลเวสันตโรโลกะนาโถในจริยพิทกะนี้แห่งพระพุทธเจ้าก็มาจุมโดมปากันมาจาตกะอันนี้ดังกล่าวอันเป็นดังในพระมหาเวสันตลาราชเวสสันดรเหตุดังอันอาจารย์เจ้าจึงได้สำแดงพระคาถาแจงจึงกล่าวว่าตัตตาจูจโกพามโนอันว่าพามบุนีจือว่าจูจักะอยู่ในพระปัญญาเวสันตราชเจ้าเป็นปัญญาวันนั้นกันหากมาได้เป็นเทวทัตในการะบัดนี้นางอิตตาปนาวันนั้นเพื่อหากบาใดเป็นนางจินจามานวิกาในกาลบัดนี้แลพามเจตบุตรในการะนั้นไซคือใดมาสตะอามาตบัดเนอาจุตระเสในกาลบัดนั้นคือสารีบุตรเทระตนเป็นอาการสาวกาบัดนี้ปัญญาอินตาติราชในการะบัดนั้นคือว่าได้อนุรุทธะกุมารบัดนี้แหละนางมัดเดในกาลนั้นคือหากบาใดเป็นนางยโสธลาปิมปางามแงนั่นเป็นแม่เจ้าลาหุนบัดนี้แลเจ้าจาลีบุตรกุมารวันนั้นคือหากมาได้เป็นเจ้าราหุนเถระในการะบัดนี้ถือว่านางกันหาจินนปรางนั้นคือหากมาได้เป็นนางอุบลวรรณาบัดนี้แหละนางบุษเดเป็นแม่แห่งปัญญาสันใจตนเป็นพ่อแม่เจ้าแห่งปัญญาสันใจปางนั้นคือหากบาได้
ข้าโกนแห่งพญาในกาลบัดนี้แลปาลิสาเหตุดังว่าปูกาละผูกนั้นเกืองหากบาดใดปาลิสัตอัมตังเสตังปัตตาคาตาตนทลัตทะไหลสัพปัญโยทลัตทะโลทำทั้งบทในการะบัดนี้จะแลพระญาอินตาตนจือว่าเวสันตละได้ปั๊มเป่งตานป่าระเบในปังนั้นคือหากได้ตนโกปัตถาคาตาตนที่จังที่เปิงแก่โลทั้งสามในการะบัดนี้แรนาตุมเอภวันตาสู่ตันทั้งหลายฟังแล้วจงจำไว้ในมโนทวารจิตจงพิจารณารำเบิงดูจากกุลแห่งพระพุทธเจ้าอันใดออกบวชสร้างสมภารโพธิญาณนานพระมารได้สี่อสงไขยป่ายแสนมหากาพแล้วจึงได้ทรพญาสัพปัญโยเป็นคู่แก่โลทั้งสามในการบัดนี้แลดูราสปุริสาทั้งหลายคาถาอันนี้กล่าวเทศนายังจะตากำเนิดแห่งปุกละยิ่งใจทั้งหลายผู้เกิดมาในปีเป่าอันก่อนแลพ่ออาจารย์เจ้าได้กิตนาไว้ว่าอาภิตาการะเมื่อก่อนได้เกิดรวมตาดประเวสันดรแล้วตายเกิดมาจัดนีป่างสุดซอยก็ได้มาเอาจิตตะดวงวิญญาณตนมาเกิดในกำเนิดต้องแม่แห่งตนในภาวะชาติอันนี้เมื่อก่อนและนาก็ได้อาจิตถินอันตนไปอยู่อาศัยอยู่ในต้นไม้ปุณนาคอันได้สุขามากในเฝ้ารักษาเจ้าก็ได้เจียนจากกันไปมาว่าตาดูลาสุขามาเราจักอยู่ด้วยกันก็เปิงกวนเนี้ยว่าเปียที่กังวลจักมาบังเกิดแก่กาเหตุดังอันข้าขออำลาไปเกิดในกำเนิดต้องแห่งพระกุลคนตั้งหลายก่อนเติตาโตพระลังไปนาแต่อันข้าจักใดไปเกิดในต้องแห่งคนตั้งหลายหลอนว่ามีเพียที่กังบนอ่อนตะรายมาบังเกิดตัวแห่งเงาดังอันข้าก็จักไปปูจาโดยเครื่องทั้งหลายอุดิสนาบุญภายมาแก่เจ้าขอจุงรับเอาเครื่องปูจาดังหลายพวกนี้แด่เตอกันสั่งอำลามาแล้วก็ได้เอาจิตตนมาบังเกิดในกำเนิดต้องแม่แห่งตนได้มาเกิดเป็นหญิงชายนั่นแหละปุกกะละหญิงชายพวงใดเกิดมาในปีเป่าได้จุดอาเจ้าลำปางหลวงยอดอำเนือใดสร้างธรรมเวสันตราชราชกตานเป็นตาลเป็นธรรมจตาหยอดตาลได้สร้างลงไฟเป็นตาลก็ดีก็หากจักสมฤทธิอย่างจุกประกาศบ่อยาจะเล่นนาเวสันตโลดังกล่าวมานี้แหละนาพุทธังสารนังกัจจาเมธัมมังสารนังกัจจาเมสังฆังสารนังกัจจามิตุติยัมเปพุทธังสารนังกัจจามิตุติยัมเปธัมมังสารนังกัจจามิตุติยัมเปสังฆังสารนังกัจจามิตุติยัมเปสังฆังสารนังกัจจามิตติยัมเปพุทธังสารนังกัจจามิตติยัมเปธัมมังสารนังกัจจามิตติยัมเปสังฆังสารนังกัจจามิอิติปิโสภะคะวา
อระหังสัมมาสวากาโตสุปฏิปันโนอินทชัตตาเทวาชัตตาพระมาชัตตาเทวชัตตาพระมาชัตตามหาพระมาชัตตาอิสิชัตตาโมนีชัตตามหาโมนีชัตตาจักรวัติชัตตามหาจักรวัติชัตตาพุทธชัตตาพระเจกาพุทธชัตตาอรหันตาชัตตาสัพพสิทธิวิชาธารนังชัตตาสัพพโรกาจริยานังชัตตาทุกขปัตตาจเนทุกขาพยาปัตตาจเนพยาโสกปัตตาจเนโสกาสัตตาโอนโตนิพพานังปรมังสุขังนิธิตังกิญาอันดัมมะเตสันนาเวสันตาราอันร่ำเปิงตาหน้าเปล่ารำเบยังแบบอันเป็นธรรมจัตตาอันผู้เกิดปีเป่าและคนมาเกิดใน11ข้อเจ้าของจัตตาจงประกอบไปโดยอายุมันติกาแมงกำมักกำบาตานามีน้อยมากใดก็ใจออกปากสันใดก็สมมโนฤทธิไฟอ่างอย่าได้ลองคงกลางสักอย่างประการขอจำเลินเทพาไทยเจ้ามาเอสิกาตนมีอิทธิฤทธิ์จึงมาช่วยนำเอากุศลผลบุญกุศลบนบุญตานวงเนไพ่ผ่ากดจดเจือจองต่อหน้าตันตาตุฐานาอันไปนานจุงจักมีเตียงแท้ดิลีนิติตังก็บังคมสมเด็จเดสาธุครับปีฉลูก็จบไปนะครับแม่เกียงคำได้มาประเคนกันเทศเหรอฮะอ๋อครับพร้อมกันนี้เฮาก็จัดแจงแต่งดาในส่วนของเครื่องครัวสืบชะตานะครับอันมีชะตาวันชะตาชะตาวันชะตาเดือนชะตาปีนะครับก็ฟังเทศของ12ราศีตัวยและก็สืบชะตาตัวยนะครับก็จักได้เป็นสิริมังกละกับตนตัวและครอบครัวของพ่อแม่พี่น้องหมู่เฮาทุกท่านผู้ใคร่ในธรรมตั้งหลายครับของอย่างอี้เนาะมันบ่เป็นเรื่องของการบังคับสุดแท้แต่จิตเจตนาของภัยของมันครับแสดงธรรมโดยท่านพระคุณเจ้าเทศนาธรรมโดยท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูพระสังฆลักษณ์สุเมธนะครับวัดดอยจอมแจ้งเชียงดอยสะเก็ดครับปีฉลูเสร็จสัดลงไปครับไม่ใช่ก็ได้จอดจงนะกับท่านพระคุณเจ้าที่จะเทศในผูกต่อไปก็เตรียมตัวเนอะครับบรรดาศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาที่ได้มาฟังธรรมคนที่เกิดปีฉลูปีเป้าประจำปีเกิดนักษัตริย์ตัวเองก็ตั้งจิตตั้งใจฮับปอนกวาดน้ำเนอยะถาวาริวังหาภูราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานัง
อุปกรรมปฏิอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิจันตุสัพเพปุเรนโตสังกปาจันโดปนะระโสยถามณีโชติระโสยถาจญสิทธิราพังโสติปากยังสุขังพรังสิริอายุจะวันโนจะโภคังบุตรีจญสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตสปปิติโยวิวัจจันโตสัพพะโรโกวินาสันตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทานสีริสนิจังบุทธาปัจจายินโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลา สาธุครับไผ่ที่เอาไม้มาไม่งามน้อยไม่งามอย่างนี้เนาะอยู่ทางใดที่เอาสุกไว้เก็บไว้นั่นมาเปาะกันเห็นเนอะพี่น้องหมู่เฮาครับที่ท่านได้เอามานะครับครับการนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูสังฆรักษ์สุเมธนี่เนาะครับที่ได้โปรดเมตตาเป็นสะพานบุญเพื่อกับพ่อแม่พี่น้องคณะสัทธาทุกท่านที่ได้เทศนาธรรมจบลงไปครับครับท่านพระคุณเจ้ารูปต่อไปครับในการกันปีขานนะครับปีเสือทำชื่อสุดธนูครับจากได้เทศนาเป็นลำดับการต่อไปครับหมู่เฮาที่อยู่ทางในวิหารนี่เนาะบัลไลบัลเลิกนะครับคืนหุ่งอยู่ด้วยกัน คืออยู่จนจบนะครับคนใดอยู่จนจบนั่นจักได้มีสรีตีคาอายุมั่นยืนยาวครับได้มีสิริมังกะละกับตนตัวกับครอบครัวเนาะโอกาสที่เฮาจะมีอย่างอี้ก็หายากนะครับทุกวันนี้ก็หายากเต็มที่กว่าที่ท่านพระคุณเจ้าจักได้กึดล่ำในส่วนของการเทศธรรมนะครับทำประจำปีก็เพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสและเวลาก็เชิญชวนทุกท่านได้น้อมเอาในส่วนของธรรมอันเป็นของดีเนาะอันเป็นของดีของปืนบ้านล้านนาเฮาที่ได้โบราณอาจารย์เพิ่นได้ลิขิตแต้มเขียนเพิ่นได้แต่งไว้จากธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับได้มีธรรมที่พื่อหมู่เฮาได้ฟังถ้าหากว่าตั้งศาสนาศาสนิกอื่นเนาะเปิ้นก็ได้มีอย่างอีนะครับอันนี้เป็นการละเอียดอ่อนในส่วนของพุทธศาสนาของเฮาครับและเป็นประเพณีปืนบ้านล้านนาของเฮาที่มีเป็นจะนี่เนาะครับที่ได้มีการเทศธรรมจะเป็นเวสสันดรจะเป็นธรรมชะตาปีก็เป็นประเพณีและเป็นวัฒนธรรมของหมู่เฮาตั้งหลายที่ได้มีโอกาสได้ฟังกันครับเอาตุลุงอ๋อไผ่หมูไผ่เต้ครับไผ่อ๋อพระครูประมวงนะอ๋อแล้วมีไหนหมูอ๋อพระครูสมวะครับทำผูกที่3นะครับมาอันจะได้อยู่กันเต้าเด็กเนอะ
นิมนต์นะครับไผที่จะได้เทศในธรรมผูกที่3ครับถ้าบาอันเดียวผมจะเทศเทียนะ ไผเป็นไผมู่ครับขณะนี้เราได้ลิงก์สัญญาณเนาะได้ออกอากาศนะครับในการเทศธรรมพี่น้องที่อยู่ทางบ้านเปิ้นก็ไว้สาสดับรับฟังในการเทศธรรมของวัดดอยจอมพอหนึ่งในพระธาตุเก้าจอมหมู่เฮาทั้งหลายได้งูได้ยินได้ฟังกันที่ผ่านมานะครับในปัจจุบันวัดดอยจอมพอมีงานประจำปีมาจูจอดห่อเถิงตึงกับหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายครับในงานเทศธรรมมหาชาติพ่องเทศธรรมปีพ่องครับเทศธรรมจตาวันพ่องครับอันนี้ปีนี้มาจูจอดห่อเถิงตึงกับหมู่เฮาทั้งหลายในการเทศธรรมปีนะครับจตาปี12ตัวปึ้ง12นักสัตว์นะครับปีชวดปีชันรูปีขานบัดเดียวนี้จะเป็นปีขานแล้วครับที่ทำที่จะขึ้นครับนิมนต์ครับไผ่เถอะตุลุงนะครับนิมนต์ตุลุงทำจตาปีโดยท่านตุลุงประเสริฐนะครับที่ได้อยู่วัดดอยนี้นะครับที่จักได้โปรดเทศนาโปรดเมตตาเฮือกับพ่อแม่พี่น้องสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายได้รับฟังกันนะครับตามเตียนตามแล้วครับมันครับแก้วทำเตียนไหนหูน้ำมนต์ถ้าจะน้อยเป็นนั้นแฮมบึดบุคุ้มเฮียก้า ในถังมันครับต่อไปสาธุชนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านจะได้สดับรับฟังทำปีขานชื่อสุทธนูตุลุงประเสริฐก็จะได้เทศนาให้กับผู้เฮาทั้งหลายได้ฟังครับเมื่อพร้อมแล้วก็กระผมก็ขออนุญาตที่จะได้อาราธนาธรรมนะครับนะรานะรินโทปาวาโลทาเปโตโมนีรัสสะธรรมังธรรมามุตตะมังธรรมาเตสิตังอนุกัมปิมังปะจังอาราธนังกโรมาภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กาชาชาหาพุตตาจุติอิตังทางคาถาเจตวันเนวิหาลันโตมาละพลังภาภากะเอเสสีสานทาโวโลลาชาภูริชาตั้งหลายศรัทธาอันว่าพระพุทธเจ้าแห่งลาวปาเมียโยเจติ3 ล้านในสถานปาเจตาวันอารามพ่อก็ปาโลเปียกะทำมือเป็นเหตุแก่ทำเหตุเทศนาหน่วยมีได้จลายังมีในวันนังพิคู่ตั้งหลายก็แม้เจจายังโกนแห่งพระพุทธเจ้าว่าอาวุโสโลลาเจ้าทั้งหลายพระพุทธเจ้าตนชาละเสียยังลาสมบัติลาลดออกมาบวชตนเดียวก็ประจนเป็นหมู่มารและเสนามารด้วยปาภาลมีแห่งตนก็มีแล้วพระพุทธเจ้าได้ยินคำอันนั้นโดยโสตญาณแห่งตนก็เสด็จลีลาออกมาสู่ลงธรรมศาลาเลี้ยวจะทำว่าภิกขเวดุลาภิกขุทั้งหลายอันมาเจรจากันโดยการอย่างใดจาภิกขุตนจะละจึงไว้ว่าพันเตภคะวาข้าแด่พระพุทธเจ้าผู้ข้าทั้งหลายจากกันโดยคำว่าดังนี้แลพระพุทธเจ้าจึงกว่าภิกขเวดุลาภิกขุทั้งหลายปังเมียภูปาตถาคตะปั้มเป่งพาลมีในภาวะอันเป็นพระพุทธเจ้าก็ประจวบแพ้ญามาในกาลามานี้ก็บอกเป็นอาจารย์เตเตปังเมื่อก่อนกูได้เกิดเป็นเจ้าสุนทนุก็สั่งสอนอย่างขันธญาก็ควรเป็นที่อาจารย์มากนักแล้วยามนั้นเจ้าภิกขุตนฉลาดจงย่อมือไว้ขอราธนาเอาธรรมเทศนากับพระพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้าจึงเทศนาว่าอาทิเตกาเลในกาลาคับหนึ่งเจ้าจนนอตนประเจิดได้เสด็จสู่สำนักพญานมัคคญาคเพียจักเทศนาสั่งสอนโดยศีลห้าเพียงหายพิษอันตรายตั้งหลายตั้งมวลด่านก็เข้าไปสู่สำนักแห่งญาขันแลก่อนมาญาผู้นั้นหันผู้ที่ชาเจ้าก็สะดุ้งตกใจกลัวมันก็ขนิ่งใจว่าผู้นานเข้ามาสู่ที่นี่ลอยว่าเป็นพญาอินตาเมื่อนั้นผู้ที่จะเจ้าจึงกะว่าดูแลพญาการว่าเหล่านี้หมดใจเทวดาเป็นคนสมานผู้อื่นเหล่านี้ชื่อว่าสุนทานุมาสู่สำนักแห่งตานเพื่อว่าจะมาเทศนาสั่งสอนท่านโดยศีลห้าอันนั้นแล้วก็กล่าวว่าดูแลพญาญาตองอาวตารจงอาสาศีลห้าประการนี้เตอพี่นานปัญญาจึงถามว่าดูแลเจ้าตนมุนศีลังอันว่าศีลห้านานจะเป็นดังจะลืมมหาเจ้าจึงกล่าวว่าดูแลมหาญาติจงตั้งใจฟัง
อย่าชื่อจำไว้แต่เตออานึปานาติปาตาอานึอทินาธนากาเมสุมิชาอานึมุชาอานึสุลามหาญักอานินจือว่าสินผู้ใดได้เว้นจากอันข้าสัตว์ตัดชีวิตสัตว์ตัวน้อยตัวใหญ่ก็ดีในที่ว่าหาสาเสนเชนึ่งในปุกลาผู้ใดหมอบเอาเข้าของแห่งต้านอันต้านที่บ่ได้อนุญาตแก่ตนดังหาตนนานใจจือว่าหากสาสินหมดว่าทินนาทานานั่นแหละปุกลาผู้ใดบ่เล่นจู้สู่เมียตานผู้อื่นก็เป็นมาสินท่อนสามปุกลาผู้ใดเว้นจากอันว่ากล่าวทุลายอันหาประโยชน์นะบ่ได้ก็จือว่าหักษาศีลท่อนสีจะแลปุกลาผู้ใดเว้นจากอันเมื่อเสชุลาเมลัยนานในจือว่าหักศีลทวนหาญาณั้นผู้ที่จัดเจ้าขอปัญจศีลปัญจศีลหาแก่พัญญายักมันซ้ำถามผู้ที่ชัดเจ้าว่าพระอานิสงส์อนาหักษาศีลนานจะเป็นดังลือจามหาชาเจ้าจึงเทศนาว่าดูลามหายักษ์พระอนาหักษาศีลเว้นจากขาชัดดังอ่านภูกลาผู้นั้นเกิดมาเตือนย่อมประกอบมาโดยองค์คละอันเนียตนทุวันงามดีอายุกว่ามันยืนยาวหาเพียทิปจากังวลอันตรายบ่ได้อันนี้ก็เป็นพระอานิสงส์ห้าสาโบติปานาเว้นจากอันคาชัดนั่นแลปุกลาผู้ใดเว้นจากอันเมื่อลาเข้าของแห่งต้านผู้อื่นแม้มาเกิดมาที่ใดก็มีสุขทุกเมื่อประการหนึ่งมีเข้าของสมบัติก็มอหูหายและบ่เป็นสาทานแก่โจรหาประการผู้กลาผู้นานเมื่อปาลุนก็ได้ถึงสุขสามประการมีนิพพานเป็นที่แล้วอันนี้เป็นพระอานิสงส์อันในนางสาศีลมดอาทินนานั่นแหละผู้กลาผู้ใดเว้นจากการเดเลนจู้สู้เมียของคนอื่นแม้นเกิดมาก็มีเนียตนบัวละม่วนดีงามเป็นที่หากแก่คนและเทบดาตั้งหลายประกอบไปโดยวัตถุตั้งมวลก็มหันใจไปสู่ตุกติสักเตียโดยพระอนาหักษาศีลเว้นจากอันเล่นจู้เมียตานั่นแหละมุชาวาทาเวละมะนีดูแลท่านมหายักษ์จงหักษาศีลอันเว้นจากคำกำไล่อันหาประโยชน์จะนะบ่ได้แม้นว่าเกิดมามีกรรมปัดท่านเจียจาก็ม่วนพอนักมีเนียตนก็บริสุทธิ์หน้าตาผงเขียวงามมีเตจาอำนาจปักยามแม่นเป็นที่คารวะย่ำแยง แก่คนและเทบดาตั้งหลายอันนี้ก็ว่าเป็นพระอานิสงส์อันรักษาศีลอันบ่จุลายมีชัดเจ้าวาจาหันแลมุสาเมลยามหาญาณต้านจุหาสาศีลมดที่หาอันเว้นกินเหล้าปุกลาผู้ใดเว้นจากอันเสพสุราเมลัยปุกลาผู้นั้นเกิดมาก็มีข้าวของสมมามั่นคงบ่สิบหายมีพามีพญามากนักมีสติกำลังบำรุงเลื่อมอันนี้โดยมหาศาศีลหมดมาสุราเมรยานั่นแหละอิมาสมิงโลเกเยจินจีปุกโล
ว่าสัมมาเตอันว่าผู้คลาผู้ใดในโลกนี้แม้นว่าเธอยิ่งใจก็ดีได้สมาทานศีลห้าประการผู้อันกรรมานี่แหละกันว่ามังปัญจขันธ์ทั้งหาไปหน้าแต่อันตายจากเมียงโคนก็เอาตนไปเกิดในสุคติเลิศเมียงสวรรค์สวเทวโลกเสวยทิพย์สมบัติมากนักเมียไปล้วนจะได้ถึงนิพพานอันหาตุกในกาลสงสารเที่ยงแต่บอกจะแลนาสาตชะธรรมังสุริคตังมหาพลังโหติปัญจศีลานิลักขาคติจนมาญาผู้นาได้ยินคำพระพุทธเจ้าเทศนาอานิสงส์อนันนาสาศีลว่ามีพลาอันกว้างขวางมากนักก็มีใจจุ่มชื่นยินดีแล้วก็คนิ่งใจว่ากูนี้จะหารักษาศีลห้าก็ควรจะแลว่าอันก็กล่าวถึงมหาชัดเจ้าว่าดูลามาปุริสัจจาอันคานี้ได้ยินกามอันเจ้ากูแล้วข้าก็ยินข้าก็จุ่มชื่นยินดีถึงอันหักษาศีลจำนี้อันแต่กาลานี้ไปนาชาตัวน้อยใหญ่มดแมงปวกก็ดีข้าก็จะบอกข้าเอวันตาปลาวาโตละโคเจนเตสีพญาญาเก่าเท่านั้นแล้วมาเจ้าก็ได้ยินยินดีมากนาพญาญาจริงเก่าว่าอันว่าผู้คลาผู้เป็นผัวเป็นเมียอันหากแปลงกันดังอันหอนมีปุคลาผู้หนึ่งผู้ใดปล่อยมากำจับคือพระภาคจากกันดังอานปุคลาผู้นั้นจะได้บาปมากนักผู้ข้าเจ้าคือนางอัญชนาว่าดีแก่เจ้าแล้วกันทายาเข้าไปสู่สำนักน้องหญิงแห่งตนก็ทำว่าดูแลนางกัญจนาวดีเจ้าสนธนูนั่งยังเป็นผัวแห่งเจ้าหรือจานางว่าจนาวดีก็จึงกล่าวพี่แห่งตนว่าเจ้าสุนูนั่นก็หาเป็นผัวแห่งข้าแท้แล้วพญายาได้ยิงกรรมเก่าสนั่นก็ไปสู่สำนักสุนดาโนแล้วกล่าวว่าดูแลมหาสปุริสาเจ้าต้านจุงเอาเมียแห่งตาลข้าก็จะให้แก่เจ้าบานี้จะแลเมียนางอัญชนาว่าดีกล่าวจะถึงพี่แห่งตนว่าดูแลพี่เป็นเจ้าพี่ว่าฮือยาคาแก่เจ้าส่วนธนูข้าก็จะขอสั่งอำลาพี่เจ้าไปกับเจ้าไปกับด้วยเจ้าสุนธนูขอพี่เป็นเจ้าจุงอยู่สวัสชดีจุงหักษาศีลห้ามีปานาติบัติเป็นต้นจุงมีแด่เธอส่วนมาเจ้าขอไปเขาไปในปราสาทด้วยนางกัญจนาว่าดีเจ้าอยู่ที่หันเสียง3 วันก็มีแลผู้ที่สัตโตกันทายาขังปุณะศีลังปฏิทาเปตัวพระโพธิสัตว์ยาวก็หืมกันทายักหือตังอยู่ในศีลห้าแล้วเจ้าก็เอานางกาญจนาวดีและนางกัลเลนุวดีก็หือคืนขี่ม้ามณีกาเกียวกับโดยตัวนือนางกัญจนาวดีนั่งอยู่ไปลางจงนางจวดีนั่งอยู่ไปนาจนตัวผู้ที่จะเจ้านั่งอยู่ท่ามกลาง
แม่มณีกาตัวนั้นก็ชยองขึ้นสู่อากาศก็เหาะไปลอดไปถึงเบียงพลานาชีด้วยดาดาบได้เมียงน้อยใหญ่ตั้งหลายมากนักกันว่าไปลอดถึงเมียงแห่งตนก็ลงมาจากแม่มณีกาก็ไปเอานางตั้งสองเขาไปสู่ประสาทแห่งตนก็อยู่เสวยสมว่าติดแม่แนบก็มีแลนาถาในกลายามนั่นโพธิสัตว์เจ้าในตั้งนางตั้งสองเพื่อเป็นอากามาไม่ศีลาจาเทวีฮือเป็นใหญ่แก่นางนาถนมทั้งหลายได้16,000 นางก็มิแลมหาเจ้าก็เสวยจลาสมวัตเป็นเต้าพญาหน้าเมียงพลาหน้าสีตลาบต่อเต้าอายุแห่งตนก็ว่ามังจะขันตั้งหาแล้วก็เอาตนมิไปเกิดสวรรค์เทวโลกก็มีหันแหละนาจัตถาอิมังธรรมเทศนาอาทิตัวกาถาอันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้าก็นำเอายังธรรมเทศนาอันนี้มาแสดงแก่ปัญญาสัตว์ทั้งหลายมีภิกขุบริชาเป็นต้นแล้วพระพุทธเจ้าจึงแสดงจัจจะธรรม4 ประการมีทุกขาจัจจะเป็นต้นเนี่ยไม่เลือกจัจจะธรรมตั้ง4ดังอ่านจนว่าปัญจสัตว์ทั้งหลายก็ได้ถึงธรรมวิเศษตมูลสมปานแห่งตนอันใดที่การมาแต่ก่อนก็มีวันนั่นแหละบุคลายิงใจฝูงได้เกิดในผีนี้ได้เกิดรวมเจ้าสุธนูแล้วจะตายเกิดในวัฏสงสารปางชุดย่อยเอาจิตตนมาฉลาอยู่ในต้นไม้มีผีเสียและงูอยู่เฝ้าหักษาในผู้จาก็ผีเสียและงูว่าตาถาดูลาผีเสียและงูเฮยข้าจะอาสลายอยู่กับจาทั้งสองก็แหบบ่เพิ่งกูวานเดี๋ยวมาเป็นเพียเทอุบัติอาลากังวลอันตรายจักหน้ามาเกิดแก่ข้าก็ขอสั่งอำลาเจ้าต้องสั่งไปก่อนแลไปลุนมาไปลุนมาไปลุนมาลอดข้าได้ถึงเพียที่อนังอานข้าเจ้าผู้จ้าโดยเครื่องนังต่างอุทิมาเพื่อแก่เจ้าทั้งสองก็สั่งอำลาแล้วก็เอาจิตตนพระริสุทธิ์ที่กำเนิดเกิดในตังแม่แห่งตนในกลามัดนี่แลปุคลายิ่งใจฝูงได้เกิดในผีนี้จูถ้าเจ้าแลยอดตายแห่ตนคือได้สร้างธรรมสุธนูเป็นธรรมจตาคือได้สร้างสลาเป็นตานก็จะได้สมมังมีโดยข้าวของสมมาติบข้าคนแม่กลวงลายหาเปียทิกังวลตลายบ่ได้บ่อยากจะลาเนตวมเหพวันตาสุตาสู่ตั้นทั้งหลายฟังแล้วจงทะลงจำเอาไว้อย่างจะตาอันนี้แล้วจงจวนกันกระทำที่หักษาศีลฟังธรรมเมตตาภาวนาไปใจเพียงใดถึงสุข3 ประการมีนิพพานเป็นที่แล้วจูฮูจูคนเตดีเลโจนธนูจะต่างนี่กีต่างขีญาอันสังวานนาจาห้องเหตุสุธนูก็มังคมสมเนสเดช
ครับก็จบลงไปในทำผูกที่สามครับต่อไปผูกที่สี่ครับที่จะได้ขึ้นเทศนาธรรมในโอกาสต่อไปก็คือทำปีเถาะเนมิราชครับตอนนี้ไป ตอนนี้ไปก็จะญาติโยมจะทาพระพุทธเจ้าพ่อกุคนได้เป็นเจ้าภาพการทำอุจจาทานจัตตาประจำปี หรือทำปีเสียปีนี้ตั้งยาดานักที่ส่วนบุญสุขสนยะถาวาลิวหาบุลาภุเรนติจาคารังเอวะเมวะอิโตตินังเวตานังโอกาปฏิชิตังเมตังโตมาคิปะเมวะสมิงจันตุสัพเพตรินตุสังฆปะจันโทปริยโสยธามะนิโชติยโสยธาเอวันติระกะเป็นวันนีนิติวิเยตนิกรรมาโจตัดละเทิงจอมละจันทากุผู้กุคนยันตั้งบุพาและจาเขาดอกดอกไม้ถูกเทียนและชีเวบและปุจาธรรมจัตตาผู้หนึ่งมาถวายเป็นตันเข้าไว้กับตุนกับตัวไปนาทักสมุนทั้งหลายนี้ไปจูดไปหลอดไปเถิงเตบะบุเตปดาจากรรมนาเวเมทอสายวัดวายอารามทั้งหลายเขามาปกปักรักษาจำหลักจะทากุคนไปนาจามูลจะทาอยู่หีมีใจไปหือมีโจกหือปาแปะชะโทเพื่อมีอายุที่ข้าเตี้ยงมันตลาดต่อเต้าแห่งตนถ้าสุบนตั้งลายมนพุนี้ให้ดูจามูลจะทาปรารถนาสิ่งใดสมกำปักทาราชกัดกาดิเลวาจัปปิริโยวิวาชันตุสัพพะโรโหนะชันตุมาเตวะตวันจุกิริกายโกหวาภิวาทเนชเนจังโอทาจตารโรธรรมวาทันติอายุโนสุขังภะลังครับผูกต่อไปในธรรมปีเถาะครับก่อจื่อธรรมจื่อเนมิราชนะครับผูกที่สามจบลงไปเทศนาโดยตุลุงประเสริฐวัดดอยจอมพ่อครับ19 พรรษาครับต่อไปท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยครับจากลำปางเนาะอาจจะได้มาเทศนาเฮือกับพี่น้องคณะสัทธาหมู่เฮาทั้งหลายได้รับฟังกันครับ
อ๋อครับก็ขอเชิญคณะศรัทธาที่อยู่ที่ฟังทางสถานีวิทยุเนาะครับอยู่ทางบ้านตลอดถึงคณะศรัทธาที่ฟังกันในวิหารนอกวิหารนะครับก็จักได้ฟังน้ำเลียงเสียงปากของท่านพระคุณเจ้าท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยที่พ่อแม่พี่น้องได้ฟังทางสถานีวิทยุหลายคืนหลายวันหลายปีหลายเดือนที่ผ่านมาครับวันนี้ได้มาโปรดเมตตาคณะศรัทธาวัดดอยจอมพ่อที่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้มาฟังธรรมกันครับณโอกาสบัดนี้ปาตุมบุพามาลาดวงดอกไม้ผู้ข้าปนมนบร้อมไว้หวานตาฝูงหมู่ศรัทธามาใหญ่น้อยและหมู่ใจยิ่งบัดนี้ขอลูกศิษย์พระภูมินตนจบทองแจงเจตคืนนั่งเหนือธรรมาสแก้วแล้วเทศนาธรรมสาธุอนุรากิมปิมาระโนปะจังอนุกรรมปิมังปะจังอาราธานังกโรมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะติเตกากิราภิกขเวมิธิรานะคาเรเตวตานามะเนมิราชารัชชังกะเรสีสาทโวดุราสะปุริสาตังลายจตกะอันนิสัพพัญโยพระพุทธเจ้าตนเป็นปิ่นเก่าที่โลกาหากเตสนาไว้ปางเมื่อทรมานอยู่ในแก้วกุเตเจตวนาอารามว่าภิกขเวดุราภิกขุทั้งหลายพระตถาคตาได้เกิดมาปางก่อนนานได้ชื่อว่าเนมิราชกุมารกันว่ามีวัยการอันขึ้นใหญ่เต้าโตนพ่อไทยก็ฮือซะเวยลาดแดนเมืองก็ได้หือตานอยู่เนืองบ่ขาดบ่พระมาเสียสินใจอาจีนกึดหอดบ่ละตอดภาวนาวันหนึ่งได้กึดขี้ยาอยู่ใจว่าศีลกับทานนั้นใสย่อมลำเลิศสองสิ่งนี้อันได้จักประเสริฐกว่ากันนั่นจาโดยเตจาปุญญาปาละมีบ่เศร้าอันเนมิราชเจ้าปาเปปั้มเป่งมาคุณอินตาอยู่ฟ้าหูแล้วก็กลับเป็ดนามาสู่ยังตีอยู่เมืองคนแล้วเข้าไปหาตนเจ้าเนมิลาดเก่ากรรมโอกาสขี้ยาวดุราเจ้านอนเอาเจ้าหากกึดเล่าขนิ่งในว่าการหักษาสินใสนันใสกับการเฮือตานจะใจนันโสดอันใดจักมีพระโยชน์กว่ากันนั่นจาเฮาจักกล่าวจีว่าองค์แห่งสินนี้ประเสริฐประโยชน์เกิดหลายประการ
ส่วนว่าองค์แห่งการหือตานนั้นใสหากขวาเสดบ่ไหลนานนำเหตุนั้นควรกระทำถึงสองสิ่งจริงจักเป็นประโยชน์แก่ตนหมู่จุมหมู่คนไตโลกไตกระทำกรรมไว้สันใดกรรมนั้นจักไปตอบสายได้ร้ายและดีกันกาลีหยาบจากอมจักมีบาปกาต่อตามทุกปักคำเอาใบตกนรกใหญ่อเวจีกันสร้างกรรมดีนั้นโสดบุญจักโพดช่วยกรรมหือล่วงล้ำมารภัยกันกล้าไกลละปรากตายละจากเมืองคนย่อมเอาตนไปเกิดในห้องฟ้าเลิศเมืองสวรรค์กันพยาอินตาไข่ปั่นเมียนแล้วก็ลาเจ้าหนอแก้วเนมิราชรีบไว้วาดไปสู่ยังที่อยู่แห่งตนก็มีหันและนาตีนั้นเจ้าเนมิราชฟังตัวยะเต้ายศอาจอินตาไข่ขี้ยาก่าวถอยคืดข้าก้อยขานิ่งในมีใจใครไปบ่จ้าไปพอนาลกะกะอเวจีและสวรรค์มีจันฟ้ามากนักแลด้วยเตจาศีลและหือตานบ่ขาดแห่งเจ้านี้มีลาตนถ้าลงทำอันว่าหินปันดุกัมโพนศิลาอาจแห่งเต้าลาดอินตาก็สัญญากระดางตนเจ้าจางเอลาวันก็หูตันเงื่อมเก้าว่าเจ้านอนเอาเนมิราชไข่หันนรกและสวรรค์จันฟ้าจริงเฮือตนบุญกราวิสุกรรมเอามาอ่านคำไปสู่ยังที่อยู่เมืองโคนอันเจิญหนอทศพลน้อยนาดมาสู่ยังพระศาสตร์เมืองสวรรค์กันไข่ปันเก่าแล้วเต้าบุตรตนแก้วบ่จ้าเอารถเตรียมมาไปสู่ยังที่อยู่เมืองมิถิราอันเจิญหนอพุทธาตนองค์อาจเจ้าเนมิราชหูแล้วรีบขึ้นรถแก้วบัดเดียวเตว่าบุตรเดียวว่าว่องปราถนาจากห้องเมืองคนขึ้นสู่บนจันฟ้าเต้าตนบุญกราวิสุกรรมก็ไข่กรรมโอกาสถามเจ้าเนมิราชบุญใหญ่ว่าหนตางไต่มี2 เส้นหนึ่งบ่เว้นไปสู่ยังที่อยู่อบายส่วนหนึ่งมาไปหอดเวียงแก้วยอดโคงสวรรค์นอดทะลงธรรมเจ้าจ้างจักไฟอ่างขนิ่งในคือจักไฟในก่อนนั้นจาตีนั้นเจวเนมิราชก็โอกาสไขกรรมเสื่องวิสุกรรมว่าจักไปสู่ยังตีอยู่อบายเพื่อพอสัตว์นรกหลายน้อยใหญ่อันตกทุกข์ไม่เครื่องขี่สารทีบ่จ้าก็บังคับมาบัดเดียวมาหีบเร็วว่าว่องไปสู่ห้องอบายหันยิงใจหนุ่มเทาอันกระทำบาปเศร้าแต่ก่อนยามอยู่บ่อนเมืองคนบาปกรรมตนสร้างไว้เฮือมาตกตามไตอเวจีสะเวยตุกขีลายแลบ่เว้นแวกคืนวานและนาตาในกาลนั้นเล่าวิสุกรรมเจ้าตนองค์อาจก็โอกาสถามเล่าว่าดุราเจ้าตนบุญใหญ่หันนาลกไข่อนาควันเฮาราไปสู่ยังที่อยู่โคงสวรรค์กันไข่ปันเก่าแล้วก็บังคับมาแก้วจังคานสะหยองสาร
ไว้ว่องไปสู่ห้องเมืองบนนอโทสะพลน้อยนานันภาษาทยวงปรีลัดสามีส่องตองไปหอดห้องแดนไกลพ่อไปในเนื้อไตงามเสียงไข่อาณานอพุทธาติลาดได้โอกาสจะถามคือเป็นกำงามไข่หูว่าดุราเจ้ากินกรุสาลทีเทวบุตรเทวดามีมวลหมู่อันที่อยู่เมืองบนยามอยู่เมืองคนลุ่มไตกระทำบุญไว้สั่งจา จึงได้มาอยู่สร้างยังภาษาทกวางเมืองสวรรค์สุขคืนวันชื่นจ้อยดังไฟห้อยผาธนานั้นจาตินั้นสารทีตนองค์อาจก็โอกาสกำไปว่าดุลาเจ้าห่อใจเชื่องเจ้าตนเป็นเก้ามิถิลาอันว่าเทวบุตรเทวดามวลหมู่ยามเมื่ออยู่เมืองคนบ่เมาวนกายหยาบเว้นจากบาปจุปปการใดหือตานเข้าน้ำวัตถุพรำปัจจัยสินดวงใส58ได้โคตรแขวดหักษาภาวนาจะใจบอกโคตรไม่เครื่องขี่กันตายหนีกล้าพลากดับจิตจากเมืองโคนบุญบันดลมาเกิดในห้องฟ้าเลิศเมืองสวรรค์ดังเจ้าได้หันนี่เล่าทุกคำเจ้าสัตสดีและนาตาทาในกาละนั้นเล่าวิสุกรรมเจ้าตนองค์อาจก็ปาเจ้าเนมิราชไปสู่ยังติโยธรรมสภาอันมีอินตาธิราชนั่งอยู่บนเต้นอาจคำแดงเทวบุตรเทวดาแผงแวดล้อมแห่นแห่หอมเป็นปะลิวานกันนอทะลงยานไปรอดเขาได้ตอดทหารก็ปากันมาไว้นำดอกไม้ปุบพามาปูจากลมเกลาแล้วอัญเชิญเจ้าน้อยนาดขึ้นนั่งเต้นอาสนาก็มีหันและนาสาโกเตวราชาอันว่าพญาอินตาเจ้าฟ้าก็กล่าวซึ่งเจ้านอลาบุญนาวาเทวบุตรเทวดามวลหมู่อันที่อยู่เมืองสวรรค์ต่างใครหันนอเจ้าอันเป็นเก้าตนบุญย้อนเขาบ่ลืมกุลเมื่อก่อนยามอยู่บนโลกาอันเจ้าได้จ่าสอนกล่าวเฮือหูข่าวกองดีบุญนั้นมีส่งอยู่ฮือใดมาเกิดอยู่เมืองบนคอนอโทสะพลน้อยนาดอยู่สะเวยลาดวิมานคำแดดเตอตีนั้นหนอทะลงยานยอดซอยก็ตับตอบถอยไขปันว่าดุราคุณสวรรค์ยศเฮยยศอาจอันว่าสัมปัตติลาดทั้งหลายอันอยู่ยายจันฟ้าตัวผู้ข้าบ่ได้สร้างหากตนเจ้าจ้างอินตาตั้งเทวบุตรเทวดามวลโมจักแบ่งปันเฮือคาอยู่นั้นไสข้าบ่อาจรับใดเป็นหมายเหตุเจ้าของลายมวลมาเกิดมาจากกองบุญอันตั้นได้หนุนสร้างไว้เมื่ออยู่โลกใดเมืองคนบุญบันดลส่งอยู่มาเกิดอยู่เมืองสวรรค์สุขคืนวันชื่นจอยดังไฟห้อยใจหมายแล้วหนอมุนีน้อยนาดก็โอกาสขี้ยาว่าขอลาขึ้นสู่ยังที่อยู่เมืองคนที่นั่นเทวบุตรโตองอาจก็เอารถราชยังคาน
อันเป็นญาณวิเศษป่าเจ้าน้อยเนตรทันลงธรรมจากสวรรค์เตต้องลงสู่ห้องมนุษย์สาแล้วเทวบุตรเทวดาก็บ่จ้าลาเจ้านอนลาคืนเมื่อสู่ยังที่อยู่เมืองสวรรค์ก็มีหันและนาอันว่าเจ้าเนมิราชกันมารอดภาษาเวียงกว้างก็กล่าวอังจะสอนให้เจ้านครม้วนหมู่ได้พร่ำหูกองดีเล็กเว้นหนีกรรมบาปอันกระยาบจุภาการก็มีหันและนาสาธาอิมังธรรมเทศนังอาหาริตวาจาตกังสมโมทาเนสิสัทธาสัทธาอันว่าสัพพัญโญพระพุทธเจ้าจักชาติเก่าปังหลังมาเตรียมยังชาตินี้หือแจ้งที่หันใส่พระจริงไขโอกาสว่าพุทโธโลกนาโถอันว่าเจ้าเนมิราชในกาละนั้นใสคือหากมาได้เฮาตถาคตตนปินติจังติเบิงแก่สัตตโลกทั้งสามในกาละบัดนี้และนายโยปุคคโลอันว่าปุคคลายิ่งใจฝุ่งใดเกิดมาในปีเมาเมื่อก่อนได้ห่วมชาติกับเจ้าเนมิราชแลกแต่เก้าหัวตีอันจากได้มาเกิดเป็นคนได้เอาวิญญาณแห่งตนไปอาศัยอยู่ไม่เดือปองอันมีผีเสือและงูเหลือมรักษาอยู่ได้ฟู่อูเสิ่งกันไปมาว่าดูราเจ้ากูตั้งสองเฮยเฮาจักมาอยู่ห่วมกับเจ้าที่นี่บอกวนแต่แลนนาเหตุเท่านี้เป็นขะกุลมนุษย์จักขอลาสู่ไปก่อนเตอจากไปเอากำเนิดเกิดที่ใดขะกุลคนตั้งหลายปุ้นแลร้อยว่าไปลุนมามีพยะหรือพยัดมาบังเกิดแก่ตัวผู้ขาดทั้งหลายก็จักสะแวงหาอย่างเครื่องปูจามาเฮอสู่เจ้าเฮอสู่จักสู่เจ้าตั้งหลายจงได้ฮับเอาไปข้าได้อยู่ดีมีสุขแดดเตอกันเจียนละจากภาษาไหลกันสันนั้นแล้วจริงได้เอากำเนิดเกิดในขับพระมันดาแห่งตนจริงได้เกิดเป็นคนยิ่งใจทั้งหลายนี่แหละนาคนเกิดปีเมาหลงด้วยธาตุน้ำได้กำเนิดไว้พระธาตุเจ้าแช่แห่งอุตตมะตานางยอดตานแห่งตนเฮือไปสร้างทำเนมิลาตานเป็นธรรมจาตาแห่งตนและสร้างปราสาทเป็นตานก็จักอุดมสมฤทธิมั่งมีเป็นดีกูเจื้อกูอย่างกูแม่นจักปาทนาเอาสุขสามภาการคือสุขอันมีในเมืองคนและสุขมีในเมืองฟ้าสุขอันมีในแหล่งลานิลาปานเจ้านั้นก็จักสมดังกรรมคำปาทนาโอ้อยากจะแลนิธิตังขียาสังวันนาพิเศษจาห้องเหตุเนมิลาดอันยอกแคบก็บังคมสมเลศเจ้านี้ก่อนแลมาได้ยินเสียงก้องสักผูกนี่ โอ้ผูกนี่ได้ยินแล้วเหรอผูกนี่ได้ยินแล้วเหรอบอกก่อยได้เตะทำปื้นเมืองมันนะวันนี้โดนจับมือชกว่า
วันนี้บ่มีกูเปรียบเปิ่นยับขึ้นบนเวทีฮือตีคนเดียว ขอบคุณศรัทธาญาติโยมเนอะวันนี้เนาะได้มาฟังน้ำฟังธรรมด้วยกันแล้วก็ได้มาทานกฐินด้วยกันกฐินปีนี้เป็นกฐินสามัคคีเป็นกฐินที่ทำกันด้วยความเก่งอกเก่งใจเก่งใจหลวงปู่ก็เก่งใจลูกศิษย์ลูกหาเก่งใจศรัทธาหมู่เฮาจัดงานทุกครั้งศรัทธาญาติโยมปอน้อยปอนานปออาจารย์หมู่เฮาเหนื่อยอิดกันแล้วก็ศรัทธาบ้านเฮาก็โดนน้ำท่วมเสียหายนักจะจัดงานใหญ่ก็เก่งใจบ่จัดกฐินก็จะบ่เอาละเปิ่นมาปวารณาก็ปฏิเสธไปเอาไปถวายวัดอื่นเถอะหลวงปู่ปีนี้ว่าจะบ่เอาก็มาปรึกษากันอย่างที่หลวงปู่บอกว่าถ้าบ่เอานั้นมันเป็นโทษกับลูกศิษย์ลูกหาว่าครูบาอาจารย์ปฏิบัติธรรม3 เดือนบริสุทธิ์พุทธผ่องอยู่ในพรรษาครบแต่บ่ได้อานิสงส์กฐินศรัทธาบ่ได้บุญครูบาอาจารย์บ่ได้อานิสงส์อาตมากับตุลุงแดงกับพระครูอภิวัตรก็ไปลู่ขอเถอะหลวงปู่เฮาเนี่ยน้อยๆบ่เนี่ยนักน้อยแต่นะ ห้ามประกาศนะห้ามพิมพ์ซองนะครับน้อยก็น้อยตามใจก็เลยได้เนี่ยเนอะหลวงปู่เป็นผู้ที่มีเมตตาเก่งใจหมู่เฮาเนาะเก่งใจถึงลูกศิษย์ลูกหาแต่ว่ากฐินวันนี้ก็ได้สองคณะก็นะขอบคุณไปยังโยมแม่โยมปอบุญทันโยมแม่แสงล่าเสวิกาโยมอุปถากโยมโยมแม่อุปถัมภ์ของท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมแม่ไม่ค่อยสบายปีที่ผ่านมาก็ปีนี้ตั้งใจว่าอยากจะทำบุญแต่ว่าไม่ได้ไปจองกฐินที่ไหนอาตมาเจ้าวันหนึ่งว่าปีนี้จอมพอมมีกฐินจะไปเอากฐินไปช่วยเปิ้นน้อยๆเนี่ยบอกนักเปิ้นก็รักฟังน้อยๆนะบอกเคยเปิดฟังกับเจ้าฟังกับท่านนั่นโทรมาหาลุบๆแม่จะเป็นเจ้าภาพตัวก็ได้อันปวารณากับอาตมาว่าตู้ลูกช่วยจัดการคือกรรมเรื่องผ้าเรื่องอย่างแม่บอกฮู้เรื่องจัดการคือกรรมเธอก็ได้ไปจัดหาผ้าจากลำปางผ้าเป็นบาทเป็นอะไรอย่างก็จัดมาคือเปิ้นชุนเปิ้นก็ได้นำปัจจัยมาถวายถึงปัจจัยเป็นบริวารกฐินเป็นถึงตัวกฐินนะกายเฉพาะของแม่ครับโยมชื่ออย่างเจ้าของร้านตีแม่ขจารเนี่ยตะกี้จำชื่อเป็นได้เราแม่เลี้ยงใหญ่ก็เป็นเจ้าภาพด้วยกันรวมแล้วเปิ้นได้อยู่10,000 ปลายเนาะเปิ้นรวมกันได้10,000 ปลายเพราะเปิ้นก็ยังว่าเนี่ยห้ามแจกซองห้ามบอกไผนักเก่งใจเขาก็ห้ามเปิ้นอย่างเงี้ยเปิ้นก็เอาส่วนตัวกับญาติพี่น้องลูกหลานรวมกันได้10,000 ปลายตะกี้ก็เอาไปเป็นส่วนของบริวารกฐินก็นั้นเปิ้นจำได้บุญตัวตีของกฐินเนี่ยผ้ากฐินเปิ้นจะต้องจ่ายต้องอย่างก็ตัดไปส่วนนั้นก็เหลือ16,000 ปลายสักน้อยก็เหลืออยู่ของเปิ้นจะเป็นยอดอยู่ที่8,000 ปลายของแม่เนาะกองหนึ่งนะแล้วก็กองหมู่เฮากับกองคุณโยมที่ลูกหลานหมู่เฮาที่มาเป็นเจ้าภาพนี้แล้วก็ของพี่น้องเฮาหลวงปู่ส่งมาตั้งหลังขยุนเลขที่ออกว่า030528คนไข่หวย528แบ่งกันคนกึ่ง130528เนอะเนี่ยศรัทธาหลวงปู่เนี่ยน้อยๆเนี่ยปารามีธรรมปู่นะวันนี้อาตมาต้องดากฐินที่วัดบรรพตแต่สวะปู่บ่ได้แขนก็ห้อยมาอันนี้ก็จะตาหน้าบุญขอบคุณศรัทธาที่ส่งกำลังใจไปเนอะได้ทราบข่าวบางคนก็ให้กลางหนท่านพระครูอภิวัตรก็บ่ต้องเป็นห่วงศรัทธาตกหลังคามาตุบเจริญพรโยมอยู่อีกเขาก็เลยไข้หัวกันความจริงตอนนั้นก็นอนอาพาธอยู่ที่โรงพยาบาลบุญอย่างใดหมู่แม่ปีนี้เปิ้นมาขอเป็นเจ้าภาพกฐินที่เป็นสะพานบุญช่วยเหลือเปิ้น8 วัดด้วยกันรวมถึงวัดของหลวงปู่เฮานี่8 วัดแล้วมันข้าง4 วัดเทวดาถ้าหมอนี่บอกให้ไปเถอะตานกฐินก่อน
ตกลงมา4 เมตรตกลงมามีเจียกเส้นต่อหัวนิ้วก้อยเนี่ยเปิ่นขึงตากผ้าห่มแล้วเขากอดเดือดเขาไว้ยังบัลลือเหี่ยซกกับมันอุกเดี๋ยวเปิ่นเดินเอาหัวไปปาดใจน่ะเขาก็เดี๋ยวจะลื้อถ้าเขาลื้อเหี่ยตายอ่องไปแล้วท่มลงมามันเอาหัวปุ่งลงมันอ้วนตั้งบนอีแม่ตั้งลุ่มมันปะวันท่มลงมาแข่งนี้ยับไม่แข่งนี้ยับกระเบื้องมันก็หัวปุ่งลงพ่อมหัวตกใส่หัวบุ๊บกระเบื้องยิบ5 เข็มนี่ตั้งบนนี่นะตั้งหลุมแขนนี่มันวาลงมาน่ะถ้ามันหอบลงมาอีกก็ถ้าจะอ่องเหมือนกันมันวาลงมาไปก้องใส่เจือกเราปิ้นจะดินจะได้หัวถ่ามันจะลงอย่างไรแต่ว่าตีหูซึกก็คือเจ็บแขนนี่ลุดตั้งหลุมหัวบักกระแทกปื้นแม้แต่น้อยเดียวบ่มึนหัวบ่อย่างสักอย่างหูซึกตัวตั้งแต่ลงอยู่ถูกปื้นเนี่ยหูซึกตัวหลังบ่เป็นอย่างขาบ่เป็นอย่างแอวเป็นอย่างสักที่เป็นกันนี่ไปบ่เชื่อเรื่องบุญกรรมบุญจูนี่เฮาเชื่อ2 เดือนป่ายช่วยเหลือน้ำท่วมแล้วเป็นเจ้าภาพกฐิน8 ปีแข้วขาดเทวบุตรเทวดาช่วยคุณครูบาอาจารย์ปกปักรักษาเฮาเนาะบุญกกเจือกนั้นไว้นะครับถ้ามีเจือกนั้นแล้วนะเดี๋ยวขอไปตากผ้าเพิ่นให้ว่าเขาล่อนไปที่อื่นเนาะก็ขอบคุณที่เป็นห่วงเนี่ยหลายคนก็ให้อินดูโอ้เมียอาจารย์สมชาติเมียตายเฮียเอวะเขาทายพอเขาทายรูปก็ถึงหน้าตายแต่แม่ตีนดำขี้รีนอนซื่อแล้วแซวอะตาก็มึนเขาไปมึนนะอย่างขี้เงี้ยเต็มตานี่ขี้เงี้ยมันตกใส่ตาเต็มนี่แม่เลียดย่อยชั่วๆหมอบอกว่าโอ้มไหว7 มดไปอาบน้ำเอาเถอะท่านวะหลักเขาไปอาบน้ำชั่วๆไหมเนี่ยเลียดไหลพอหัวแตกนี่ยิบ5 เข็มสมองบักกระทบกระเทือนอย่างสักอย่างแล้วแขนอินดูเปิ่นก้มพอแขนก็ขอบคุณเปิ่นแขนตัวเก่านะแต่ขอบคุณมันถ้ามีเปิ่นหับไว้ในปะทุเนาะเดินก่อมได้นอนแอวแซวปักก่อมได้เนี่ยมึนตาปิ๊บตายห่าเลยแต่แขนเปิ่นช่วยไว้อินดูเปิ่นขอบคุณเปิ่นบอกเปิ่นใครใจหายจะแยกกันวันเดียวนี้กวาดครั้งเดียวเขาบกครั้งเดียวนี่มันพอใจแขนข้างนี้ก็ถ้าจะอดทนสักหน่อยแล้วกฐินแล้วก็จะทำงานได้เนาะขอบคุณความห่วงใยทุกท่านทุกคนโดยเฉพาะหลวงปู่ก็ทราบข่าวตั้งแต่คืนแรกก็คนโทรมากวนเปิ่นขึ้นหุ่งปิดโทรศัพท์หนีเขาโทรมาหาหลวงปู่เป็นยังได้ท่านมหาตายแต่กั้มแต่ห้อง ICU นะเขาหันในภาพข่าวเขาว่าถึงหลอดแล้วแต่หลอดแล้วเนอะวันนี้ก็เอาบุญที่ได้ทำทุกอย่างทุกประการที่ได้ทำมาตลอดเนาะมาฝากให้ปล่อยแม่ทั้งหมดเนี่ยคือมีปัญหามีอุปสรรคมีภัยพิบัติเกิดขึ้นกับท่านก็ขอให้แคล้วคลาดอย่างที่อาตมาเป็นเนอะทุกท่านทุกคนหวันปอนสาธุชัยสิทธิดีลีอาจารย์ในวันนี้หากก็เป็นวันดีสลีสุภมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายมูลสมณสถามูลสถาคณะสถาวัดม่อนจอมพอวัดอรัญญวิเวกขีดีพระธาตุจอมพอทุกท่านทุกรูปทุกองค์ทุกท่านทุกคนได้นิมันตนาอาตมาภาพมาแสดงธรรมเทศนาเนมิราชผูกที่4ปีเถาะปีกระต่ายเป็นปีเกิดของตัวเก่าพอดีจับจกจับยามอย่างใดบ่ฮู้นะก็ขอกราบในเมตตาครูบาอาจารย์หลวงปู่ที่นิมันตนาและกัสธาญาติโยมที่ตั้งอกตั้งใจฟังธรรมของอาตมาภาพวันนี้การเทศการเดินธรรมอาจจะบ่เรียบร้อยหลับลื่นสักต่อใดเพราะเมื่อนานเทศเตือนหนึ่งก็ได้ฟังกันจบลงไปเอาประโยชน์เอากุศลของการฟังธรรมนี้มาให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกคนเป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้ที่มีความสุขเป็นผู้ที่ปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยบอกว่าคนที่จะเกิดจะตายปีเกิดปีใดก็ขอให้ท่านเจ้าทั้งหลายตั้งแต่นี้ไปนาอยู่ดีมีสุขพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงแม้นว่าศรัทธาท่านเจ้าจักอุทิศผลบุญทานที่ได้เป็นเจ้าภาพการเทศน์การธรรมได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมด้วยกันในวันนี้ไปหือหมู่ญาติกาทั้งหลายอาจจะเป็นญาติจากภพก่อนชาติก่อนก็ดีญาติที่ภพนี้ชาตินี้ก็ดีเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเทวบุตรเจ้าเทวดาทุกรูปทุกองค์
ทุกตนทุกองค์ขอให้เขาเจ้าทั้งหลายมาฮับมารองเอาบุญกุศลนี้พ้นเสียจากที่ยากพรากเสียจากที่ทุกข์ให้เขาเจ้าทั้งหลายได้ถึงสุขเป็นที่แล้วคือเมืองแก้วยอดเนรปานเมื่อไปสู่ที่สุขสำราญกันแล้วก็ขอให้เดี๋ยวปิกมาไว้มาปตาอนุโมทนาอำนวยโอใจและปกปักรักษายังเจ้ามุลศรัทธาญาติโยมคณะศรัทธาวัดม่อนพระธาตุม่อนจอมพอทุกท่านทุกคนเฮือใดอยู่ดีมีสุขเฮือใดมีอายุมันขวัญยืนจักหิก่อปันมาจักหาก่อปันใดจะเดินทางขึ้นเหนือล่องไตต้องไกลเตียวไกลเฮือใดปลอดภัยในทุกเส้นทางท่านเจ้าทั้งหลายปรารถนาสุขสมบัติซึ่งมีมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติก็ขอกรรมคำปรารถนาความปรารถนาของโยมป่อโยมแม่โยมพี่โยมน้องครูบาอาจารย์จงสำเร็จดังใจปรารถนาทุกอย่างทุกประการยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพปีติโยวิวัตชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวันติอายุวันโนสุขังภะลาบุญรักษาเนอะอยู่ดีมีสุขกันกูคู่กูคนจะไปลืมเนอะเลขที่ออกตะกี้นั่นนะมีไหนเห็นแล้ว1300528ศรัทธาญาติโยมติดตามรายการถ่ายทอดสดงานตั้งธรรมหลวงแต่ว่าเป็นธรรม12นักษัตริย์ธรรมประจำปีเกิดในวันนี้ติดตามกันมาตั้งแต่7 นาฬิกาซึ่งเราได้ถ่ายทอดสดจากวิหารหลวงวัดพระธาตุม่อนจอมพออรัญญวิเวกคีรีอำเภอเวียงปะเป้าจังหวัดเชียงรายตอนบ่ายนี้ก็จะมีรายการของครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์เข้ารายการตามปกติบ่ได้ขอเวลาเปิ้นไว้ฉะนั้นในวันนี้ก็จะได้ขอขอบคุณกับครูบาอาจารย์ที่ได้เมตตาลิงก์สัญญาณเชื่อมสัญญาณจากวัดพระธาตุม่อนจอมพออรัญญวิเวกคีรีอำเภอเวียงปะเป้าไปสู่อย่างบ้านช่องห้องหอของศรัทธาญาติโยมหลายสถานีก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่สถานีผู้จัดการสถานีผอ.สถานีและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านทุกคนครูบาอาจารย์ที่เชื่อมสัญญาณท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมก็ขอกราบในเมตตาครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์เจริญสุขเจริญธรรมกับศรัทธาสาธุชนทุกท่านทุกคนติดตามยังบ้านยังจองเนอะได้บุญเต้ากันต่อจากนี้ก็ฮือเทวดาฟังแตนกันแล้วกันศรัทธาทางบ้านฟังบ่ได้แล้วสัญญาณไปบ่ถึงขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลาครับท่านได้ฟังน้ำเรียงเสียงปากของท่านพระคุณเจ้าท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยครับจากลำปางที่ทุกท่านได้ฟังทางสถานีวิทยุในการเผยแพร่ธรรมะครับวันนี้ก็ได้มาโปรดเมตตาคณะศรัทธาหมู่เฮาทุกท่านต่อไปนี้ก็จะเป็นกันปีมะโรงนะครับทำก็ชื่อว่าทำสมพมิตรครับจักได้พ่อแม่พี่น้องจักได้สดับรับฟังในโอกาสผูกที่5สมพมิตร
เราได้หนังสือว่าสมพมิตรเอาได้ก็ได้ไปเก็บอันซ่านี่เขาจะแป้งเหลือยอดคนเด้อ ครับก็ต่อไปหมู่เฮาทั้งหลายก็จะได้ฟังทำจื่อมโหสถเนาะครับรอบ6ที่5ครับต่อไปครับ ในหนังสือคือว่าสมพมิตรนี่นะหลากหลายอารมณ์เนาะใครจะไปเข้าห้องน้ำห้องท่าก็ได้เนอะครับเพื่อบ่ให้เสียเวลาหมู่เฮาจะได้ฟังธรรมปีมะรงนะครับในโอกาสต่อไปนี้ครับกาโรยันเตมหาวิโรมุนิราสาธรรมมุตตะมังธรรมเตสิตังอนุกัมปีมังปะจังอาราธนังกโรมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอาติเตกิ
ราจัมปานาธิเรโสมิโตนามาราจารัจจังการสิกานิโทอาโสภามิโยนามะอาโหสิเอวัมเมสุตังอันว่าสูตรอันนี้พระพุทธเจ้าฟังเมื่อยังทรมานสั่งสอนปัญญาสัตว์ทั้งหลายมีภิกขุเป็นตนว่าภิกขเวดุราภิกขุตั้งหลายในกาลเมื่อค่ำคามล่วงพ้นไปเสียงจีราการนานนักวันนั้นยังมีพญาตนหนึ่งอยู่เสวยเมืองจำปานครยังมีน้องใจแห่งพญาตนนั้นชื่อว่านางแก้วเกษินีพญาสมภามิตนปีนั้นก็จำเริญอยู่ด้วยนางแก้วเกษินีก็ได้ลูกชาย2 คน